โอเคฮัลโหลสวัสดีค่ะโอเคฮัลโหลสวัสดีค่ะมาแล้วนะฮัลโหลสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะอ่ะมาแล้วนะคะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ไลฟ์ของพี่จุ๋มนะคะ Experser เนาะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะวันศุกร์นะคะ11โมงเช้าแบบนี้นะคะพี่จุ๋มก็จะมาพูดคุยเนาะมาแชร์เรื่องราวนะคะถึงเรื่องของการสมัครแอร์โฮสเตสเนาะแล้วก็ให้ความรู้เด็กๆนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะมาแชร์แบบเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นขั้นตอนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่จุ๋มนะคะจะนำมาเตรียมให้น้องๆได้ฟังนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ Wings Formula ค่ะตอนนี้เนี่ยพี่จุ๋มได้มีการเขาเรียกว่าอะไรนะมีการปรับโครงสร้างของหลักสูตรนะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยจะเอามาแชร์ให้กับน้องๆนะที่อยากจะสมัครลูกเรือกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยู่ที่ไลฟ์นะคะก็เดี๋ยวพี่จุ๋มมั่นใจว่าวันนี้ได้เอาความรู้ไปใช้แน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ใครนะคะที่เข้ามาแล้วได้ยินภาพชัดเสียงชัดไหมคะเข้ามาแล้วได้ยินภาพชัดเสียงชัดไหมคะถ้าชัดพิมพ์เลขหนึ่งให้พี่จุ๋มหน่อยถ้าภาพชัดนะคะพิมพ์เลขหนึ่งให้พี่จุ๋มหน่อยนะคะมาแล้วนะคะ11โมงแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะก็อย่างที่คุยกันไปเลยวันนี้พี่ตุ่มจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Wings Formula เนาะเหมาะมากๆเลยสำหรับน้องที่กำลังจะลงสนามนะคะสมัครลูกเรือแล้วก็เขาเรียกว่ายังหาข้อมูลแต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้ขั้นตอนนะคะหรือว่าไม่ได้รู้เขาเรียกอะไรอะเราจะเริ่มอะไรก่อนดีหรือเราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะวันนี้พี่จุ๋มก็เลยเอาโครงสร้างนะเรียกกันว่า Wings Formula นะคะเอามาเขาเรียกว่าเอามาแชร์ให้น้องๆนะคะเผื่อที่จะเป็นไอเดียเนาะให้พวกเราเนี่ยเอาไปเดี๋ยวเอาไปปรับปรุงนะคะเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปเขาเรียกอะไรวางแผนของตัวเองเนาะในการสมัครลูกเรือนะคะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ใครนะคะเข้ามานะพี่จุ๋มจะให้ทำให้น้องๆนะคะเห็นภาพตั้งแต่เริ่มต้นสมัครนะไปจนถึงติดปีกไปเลยนะคะคือเราเนี่ยควรที่จะรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะก็จะเอาสโคปของโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมาโอเคไหมเอามาแชร์ให้น้องๆนะคะเพราะฉะนั้นใครนะที่เข้ามาแล้วนะคะและได้ยินภาพของพี่จุ๋มชัดนะถ้าภาพชัดเสียงชัดนะกดเลขหนึ่งให้พี่จุ๋มหน่อยค่ะถ้าภาพชัดเสียงชัดนะคะกดเลขหนึ่งให้พี่จุ๋มหน่อยกดเลขหนึ่งให้หน่อยนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยได้ยินเสียงชัดไหมคะถ้าใครได้ยินเสียงชัดได้ยินภาพชัดเสียงชัดนะคะกดหนึ่งให้พี่จุ๋มหน่อยนะพิมพ์เลขหนึ่งมาให้พี่จุ๋มหน่อยนะคะอ๋อสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีน้องๆทุกคนเลยเนาะอาทิตย์นี้นะคะพี่จุ๋มก็ห่างหายไปไม่ได้มาไม่ค่อยไม่ได้มาเซอร์ไพรส์กันเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่สัญญากันเนาะทุกๆวันศุกร์11โมงแบบนี้เนี่ยพี่จุ๋มก็จะมาเจอน้องๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครนะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ จะลงสนามนะคะก็เรายังคุยกันนะคะยังอยู่ในหัวข้อท็อปิกเหล่านี้อยู่นะคะมาแล้วน้อง The Real Me นะคะหนึ่งภาพชัดเสียงชัดเนาะเยี่ยมมากๆนะคะจริงๆไลฟ์เนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น extend version เนาะของคลิปสั้นนะคะที่พี่จุ๋มเนี่ยลงคลิปไปที่บ้านแดงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะเป็นเรื่องของหลักสูตร Wings Formula นี่แหละแต่ว่าในบ้านแดงอะค่ะก็จะเล่าได้เขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์นะคะแล้วก็ได้แชร์บางส่วนนะคะแต่ว่าไลฟ์วันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่จะมาขยายเนาะมาขยายแล้วก็มาลงรายละเอียดให้น้องๆนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามหรือว่าใครที่ยังติดข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถถามพี่จุ๋มมาได้เลยนะคะในไลฟ์นี้โอเคไหมเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะคะค่อยๆคุยกันเนาะสวัสดีค่ะน้องโซอี้น้องโซอี้บอกตกสัมภาษณ์รอบ introduction ของ EK ค่ะหิวใจยังไงคะเศร้ามากเลยโอเคค่ะน้องโซอี้นะคะการตกสัมภาษณ์เนี่ยเอาจริงๆแล้วอะเราต้องเขาเรียกว่า อาจจะต้องมองว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะลูกอาจจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะแล้วก็ให้ลองมองดูว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวอะที่ตกสัมภาษณ์นึกออกไหมแล้วก็ในเจอร์นี่นี้อะค่ะมันไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นอุตสาหกรรมที่ทุกๆคนเนี่ยอยากที่จะเข้าไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีเขาเรียกว่ามันก็จะมีมาตรฐานนะคะหรือว่ามีอะไรของเราอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าจะให้พี่จุ๋มแบบแนะนำเนี่ยวิธีการฮีลใจนะคะอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะต้องมันต้องปล่อยนะคะปล่อยให้ตัวเองรู้สึกไปก่อนเนาะอันนี้พี่จุ๋มก็จะชอบแนะนำให้น้องๆนะคะทางช่องเนี่ยจะปล่อยให้ตัวเองรู้สึกไปก่อนค่ะให้เศร้าไปก่อนนะคะแล้วก็ให้เศร้าไปจนถึงขีดที่เดี๋ยววันหนึ่งอะค่ะเราก็จะเดี๋ยวเราจะนั่งตกผลึกได้เองเราอะจะต้องปล่อยความรู้สึกให้มันเศร้าได้เต็มที่อะเหมือนฟีลประมาณแบบเวลาเราอกหักจากใครอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรายิ่งไปพยายามที่จะแบบฉันต้องเขาเรียกอะไรนะฉันต้องหายเศร้าฉันต้องแบบดีใจดีแบบดีไวๆอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเหมือนยิ่งเขาเรียกอะไรอะยิ่งเอาอะไรไปกลบแผลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพี่จุ๋มแนะนำว่าให้ปล่อยเป็นเรื่องของธรรมชาติในการฮีลมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะให้ปรับมุมมองเหมือนอย่างที่พี่จุ๋มบอกนั่นแหละค่ะคือ1ไม่ใช่เราคนเดียวนะคะที่ตกสัมภาษณ์2คือการตกสัมภาษณ์ในการลงสนามสมัครลูกเรือเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆซึ่งจริงๆอ่ะเชื่อไหมน้องโซวี่นะคะถามพี่จุ๋มเข้ามาเนี่ยมันเป็นจังหวะเหมาะพอดีเลยพี่จุ๋มกำลังจะทำ Deep Talk เขาเรียกว่าจะทำไม่ใช่ทำคลิปนะคะช่วงของ Deep Talk เนี่ยกำลังจะคุยเรื่องนี้อยู่เลยว่าจริงๆแล้วอะค่ะในกระบวนการลงสนามของเราอะเราจำเป็นค่ะที่จะต้องตกสัมภาษณ์ค่ะทำไมพี่จุ๋มถึงมองว่าเราจำเป็นอันนี้เดี๋ยวสปอยเนื้อหานิดนึงนะคะของคลิปที่กำลังจะทำเนาะจริงๆแล้วอ่ะมันจำเป็นมากๆนะในการที่เราลงสนามแล้วก็ต้องไปตกสัมภาษณ์นะคะเพราะว่าคือยิ่งตกอ่ะมันยิ่งทำให้เราแล้วหนูยิ่งเศร้าอ่ะมันยิ่งทำให้เราถ้าเราหายเศร้าแล้วค่ะมันจะเป็นแรงฮึดถ้าหนูสามารถปรับมุมมองได้นะมันจะเป็นแรงฮึดของเราขึ้นมาได้เลยเพราะว่าอย่างลูกศิษย์ของพี่จุ๋มอะค่ะที่ติดปีของอนุญาตพูดยาวนิดนึงนะลูกนะไหนๆก็ได้พูดได้ตอบคำถามนะคะก็ขอพูดไปเลยแล้วกันคือลูกศิษย์ของพี่จุ๋มแต่ละคนอะที่ติดปีกไปอะค่ะไม่มีใครที่แบบไม่ตกไม่มีใครที่ไม่เฟลนะคะอย่างลูกศิษย์ที่พี่จุ๋มเล่าให้ฟังอยู่ตลอดเลยเนี่ยที่จำได้แม่นๆเลยก็คือน้องอุ้มนะคะน้องอุ้มเนี่ยจะเล่าให้ฟังบ่อยมากน้องเนี่ยคือตกแบบไม่รู้จะกี่รอบรู้สึกจะประมาณสี่รอบหรือ5 รอบมั้งแต่คือด้วยความที่เขาไม่ได้หยุดอะมันไม่ได้หยุดอะค่ะมันต้องไปต่อมันก็อาจจะต้องปล่อยให้ตัวเองนะคะรู้สึกเศร้าแต่ว่าเราต้องเว้นช่วงระยะเนาะเว้นช่วงระยะให้ตัวเองแบบฮีลใจได้เองให้เริ่มแบบให้เริ่มหายเองจากอาการเศร้าแล้วเราก็ค่อยแบบค่อยปรับมุมมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราหายดีแล้วอะเราก็ค่อยกลับมาลงสนามใหม่เอาสิ่งที่เราทำผิดพลาดอะมาปรับนะคะมาใช้ในสนามถัดไปนะอันนี้เนี่ยพี่จุ๋มก็อยากจะให้น้องโซอี้เนาะมองในมุมนี้นะคะโอเคไหมมองในมุมนี้อยากเศร้านะคะให้เศร้าไปเลยเศร้าไปก่อนเลยนะคะใช้เวลากับตัวเองเยอะๆเหมือนฟีลแบบฮิวใจตอนเราอกหักเลยเป็นอย่างนั้นเลยนะคะไปกินข้าวส่วนใหญ่เนี่ยพี่จุ๋มก็จะบอกเด็กๆอะค่ะไปกินข้าวไปเว้นระยะนะคะให้ตัวเองไปพักผ่อนจิตใจเอาความเครียดอะไรเงี้ยออกจากหัวสมองไปให้หมดค่ะแล้วเดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่อ่ะเราก็ค่อยกลับมาลงสนามใหม่นะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรงนะคะโอเคไหมไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรงลูกเป็นเรื่องแบบธรรมดามากๆนะคะธรรมดามากๆจริงๆเนาะโอเคไหมตอบยาวแล้วน้องโซอี้ ขออภัยด้วยตอบยาวตอบยาวมากๆนะคะสวัสดีค่ะน้องคิตตี้มาแล้วเห็นแล้วนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะน้องปุ๊กกี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยนะตอบยาวไปหน่อย แต่ถ้าโอเคนะคะพิมพ์โอเคมาให้พี่จุ๋มนะสวัสดีนะคะน้องโอลิฟสวัสดีค่ะน้องเทียโบกิเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะคะถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษนะพี่จุ๋มอ่านตามอันนี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เนาะใครนะคะที่ลงสนามนะใครที่กำลังลงสนามอยู่นะคะแล้วก็สำหรับน้องๆนะคะที่ตกสัมภาษณ์มาก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันละกันว่าจุดตรงไหนที่หนูอาจจะต้องไปทำเพิ่มเติมนะคะแต่วันนี้พี่จุ๋มไม่ได้เอาเทคนิคแบบมาไอ้นี่นะแต่ว่าพี่จุ๋มเอาเป็นโครงสร้างมาให้นะคะสำหรับให้น้องๆเนี่ยให้เดินตามแบบสเต็ปแบบนี้นะคะมันจะเป็น Wings Formula มันจะมีอยู่5 สเต็ป
นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่จุ๋มจะมาขยายจากคลิปที่พี่จุ๋มลงไว้ให้ที่บ้านแดงนะคะใครนะคะใครพร้อมแล้วบ้างใครพร้อมที่จะเริ่มต้นเข้าเนื้อหานะคะเดี๋ยวก่อนเข้าเดี๋ยวสอบถามกันดีกว่าก่อนเข้าใครพร้อมนะคะเดี๋ยวแชร์ให้พี่จุ๋ม1แชร์แล้วก็กดเลข9โอเคไหมใครพร้อมแล้วนะคะแล้วก็แชร์เสร็จแล้วนะคะพิมพ์9มาหาพี่จุ๋มหน่อยพิมพ์9มาหาพี่จุ๋มนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะสวัสดีทักทายน้องๆด้วยนะคะอาทิตย์นี้ไม่ได้มาเซอร์ไพรส์กันนะขออภัยด้วยนะคะมาช่วงเวลาปกติสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีมากๆค่ะนี่มีการสมัครสวัสดีมากค่ะ สวัสดีมากค่ะด้วยความที่อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้สวัสดีกันนะคะน้องซัวนะคะสวัสดีครับสวัสดีนะคะพร้อมกันยังใครพร้อมนะคะแชร์ให้พี่จุ๋มเสร็จแล้วก็พิมพ์9มาเลยใครพร้อมนะคะแชร์ให้พี่จุ๋มเสร็จพิมพ์9มาได้เลยค่ะโอเคไหมพิมพ์9มาได้เลยพิมพ์9มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันเนาะเริ่มต้นกันสำหรับน้องที่ลงสนามมาหลายครั้งแล้วหนูจะต้องทำตาม Wings Formula นี้ไหมคะอะไรเงี้ยหรือควรที่จะฟังไลฟ์นี้ไหมอะไรเงี้ยพี่จุ๋มมองว่าควรนะคะเพราะว่าจะเป็นเราจะเริ่มลงสนามหรือเคยลงสนามมาแล้วอะค่ะไอการที่เรามีอย่างน้อยๆอะมีเฟรมให้เราเหมือนเป็นแผนที่ให้เราอะเดี๋ยวเราจะรู้ด้วยค่ะว่าเราสตั๊กอยู่ที่ตรงไหนแล้วเราจะไปเขาเรียกอะไรอะเราจะไปเพิ่มเติมส่วนไหนมากขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวในแต่ละสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะถ้ามีคำถามอะไรเราก็จะมาคุยกันในนี้นะคะไหนใครพร้อมแล้วค่ะน้องคิตตี้มาแล้วนะคะแชร์ให้พี่จุ๋มเสร็จแล้วแล้วก็พิมพ์9มาให้พี่จุ๋มแล้วนะคะน้องคนอื่นพร้อมไหมคะลูกพร้อมไหมถ้าพร้อมนะคะกดแชร์ให้พี่จุ๋ม1แชร์เนาะแล้วก็พิมพ์9มาเลยนะคะถ้าพร้อมไปเข้าเนื้อหานะคะกดแชร์ให้พี่จุ๋ม1แชร์แล้วก็พิมพ์9มาได้เลยโอเคไหมคะแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันวันศุกร์เดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะเอ็นดูนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรลูกมันมีสนาม EK ใช่ไหมมันมีสนาม EK เนาะที่เมื่อกี้นะคะน้องโซอี้แชร์ไปแล้วนะคะที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ผ่านก็เขาเรียกอะไรอะไม่ได้บอกว่าไม่ต้องไปเสียใจนะคะเพราะว่าความเสียใจน่ะพี่มองว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมดาพี่จะไม่บอกว่าไม่ต้องเสียใจแต่พี่ให้ปรับมุมมองนะคะพี่จะแนะนำให้ปรับมุมมองนะแล้วเราจะดีขึ้นนะคะไปยังไปยังขอ1แชร์นะคะแล้วก็กดเลข9มาเลยถ้าใครพร้อมนะคะเดี๋ยว11โมงอีก1นาทีเนาะอีก1นาทีเดี๋ยวเราเริ่มนะคะเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยโอเคไหมอีก1นาทีนะคะใครพร้อมนะคะพิมพ์9ค่ะพิมพ์9มาให้พี่จุ๋มหน่อยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะไปยัง10โอเคนะคะ11โมง16นาทีป่ะค่ะครบ1นาทีเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันเนาะใครเข้ามาใหม่ๆนะคะก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะเอาให้น้องๆนะคะที่อยากที่จะสมัครลูกเรือนะคะมาละทุกคนเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอย่างแรกเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะช่องพี่จุ๋มเป็นแรกๆครั้งแรกเนี่ยแล้วก็อาจจะติดตามนะคะโค้ชสอนแอร์ท่านอื่นๆมานะคะก็จะมีวิธีการทุกคนเนี่ยจะมีวิธีการที่สอนแบบแตกต่างกันเนาะคนอื่นเขาก็จะให้ความสำคัญกันไปคนละมุมนะคะแต่สำหรับพี่จุ๋มเนี่ยสิ่งแรกสุดอะค่ะที่พี่จุ๋มให้ความสำคัญเลยค่ะมันคือตัว W นะคะตัว W จากสูตร Wings นะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอีกทีหนึ่งนะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องของ Wings Formula ก็คือ WING
S นะคะซึ่งคือถ้าตามภาษาสมัครลูกเรือมันคือการติดปีกใช่ไหมพี่จุ๋มก็เลยใช้ชื่อนี้ค่ะเอามาเป็นโครงสร้างในการสอนและตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยแล้วพี่จุ๋มมักจะให้เด็กๆนะคะแล้วก็ลูกศิษย์เองที่ติดปีกไปด้วยเนี่ยก็คือตัวแรกสุดเลยเนี่ยมันคือตัว W ค่ะซึ่งตัว W นะคะมันย่อมาจากอะไรนะคะมันย่อมาจากคำว่า work on your foundation โอเคไหม work on your foundation อันนี้ถ้าใครติดตามบ้านแดงนะคะพี่จุ๋มจะคุยเรื่องนี้แบบโดยคอนเซปต์มันไปนิดนึงแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันทำไมถึงต้อง work on your foundation เดี๋ยวก่อนอื่นเลยบอกก่อนมันคืออะไรไอ้ work on your foundation เนี่ยคือด้วยความที่เด็กๆอะค่ะคือตั้งแต่พี่จุ๋มเริ่มที่จะมาสอนน้องๆใช่ไหมสิ่งที่พี่จุ๋มเห็นเลยเนี่ยค่ะเด็กๆเนี่ยมักจะไปดูรีวิวกันนะคะไปดูเรื่องของเทคนิคการสมัครเทคนิคการสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ข้อมูลของสายการบินต่างๆเนี่ยเรามักจะไปดูว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างเราจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างนะคะถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดนะคะทุกคนต้องหาข้อมูลเนี่ยถูกต้องแล้วค่ะแต่สิ่งที่ทุกคนที่พี่หนุ่มจะบอกว่ามักจะลืมกันมันคือตัว W นี้ค่ะคือเขาเรียกว่าการปรับพื้นฐานของตัวเองค่ะการปูพื้นฐานก็ได้ค่ะในแง่ของเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องของอาชีพเองนะคะในเรื่องของสายการบินที่เราจะไปหาข้อมูลต่างๆนะคะและก็ในเรื่องของสกิลแล้วก็เขาเรียกอะไรfoundation ก็คือพื้นฐานคือสิ่งที่เรามีค่ะตรงนี้เนี่ยพี่จุ๋มก็เลยเนี่ยแหละค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่พี่เนี่ยต้องเอาพวกเนี้ยค่ะขึ้นมาอยู่เป็นตัวแรกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะเล่าย้อนไปสมัยที่พี่จุ๋มสมัครของ Qatar Airways เนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีโซเชียลมีเดียเนาะมันไม่มีแบบกรุ๊ปอะไรที่จะให้เราเข้าไปหาข้อมูลหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งตัวพี่จุ๋มเองนะตอนนั้นอ่ะพี่มองว่ามันกลับเป็นข้อดีของพี่นะตอนนั้นอ่ะพี่มองว่ามันเป็นข้อดีมากๆเพราะตอนนั้นอ่ะทรัพยากรอะไรมันยังไม่เยอะนะคะสิ่งที่เราไปหาข้อมูลได้อ่ะมันคือเว็บไซต์ตรงของสายการบินนะคะตอนนั้นและพี่จุ๋มก็ได้ใช้พวกนี้แหละค่ะสิ่งที่พี่จุ๋มสอนวันนี้คือ work on your foundation มันเป็นสิ่งที่พี่จุ๋มทำจริงๆย้อนกลับไปตอนที่ตัวเองสมัครเนาะสำหรับน้องที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยสำหรับน้องที่ติดตามเนี่ยจะรู้อยู่แล้วพี่จุ๋มสมัครครั้งแรกติดถูกไหมครั้งเดียวเลยแล้วก็ติดเลยนะคะซึ่งพี่จุ๋มใช้สูตรนี้ตรงนี้แหละค่ะที่พี่จุ๋มเหมือนเริ่มตัวเองด้วยการปูพื้นฐานค่ะให้เราเนี่ยเข้าใจในแง่ของบทบาทที่เราจะเข้าไปทำในอนาคตเนี่ยสิ่งเนี้ยมันสำคัญนะทุกคนหลายคนเนี่ยน้องๆทำไมถึงตกสัมภาษณ์บ้างทำไมถึงไปสมัครสายการบินแล้วไม่ผ่านบ้างนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่รู้นะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างอ่ะอันนี้คือถ้าเราไม่นับสกิลนะคะด้วยลึกๆของตัวเองเนี่ยอาจจะจริงๆแล้วถ้าถามกลับตัวเองอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าบทบาทของการเป็นลูกเรือมันเป็นยังไงพอมันไม่เข้าใจมันก็เลยไม่รู้ค่ะว่ากรรมการเขามองหาอะไรค่ะมันก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโดมิโนเอฟเฟกต์คือพอเราไม่รู้เราไม่เข้าใจใช่ไหมเราไม่เข้าใจว่าสายการบินคือสายอะไรเราไม่เข้าใจว่าการทำงานเป็นลูกเรือจริงๆมันคืออะไรหลายๆคนจะคิดแค่ว่าการเป็นลูกเรือคือสวยการเป็นลูกเรือคือไปเสิร์ฟการเป็นลูกเรือคือการดูแลความปลอดภัยแต่ลึกลงไปยิ่งกว่านั้นนะคะการดูแลความปลอดภัยของคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์มันมีคนสมัครกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะรู้เรื่องนี้นึกออกไหมคะที่จะรู้แบบลึกถึงเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าสมัยนั้นที่พี่จุ๋มสมัครพี่มีประสบการณ์เหรอพี่เคยเป็นลูกเรือมาก่อนเหรอพี่รู้เหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วพี่ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะคะไม่ได้รู้ขนาดนั้นหรอกแต่อย่างน้อยค่ะพี่
เข้าใจในบทบาทของการที่คนคนหนึ่งจะเข้าไปเป็นลูกเรือ มันคืออะไรโอเคไหมพี่เห็นภาพตัวเองเรื่องนี้พี่คุยแบบแทบจะทุกไลฟ์นะคะเห็นภาพตัวเองที่จะเข้าไปทำงานร่วมกับสายการบินนะคะพอเห็นภาพตัวเองเข้าใจว่าบทบาทที่เราจะไปเป็นลูกเรือในอนาคตเนี่ยตอนแรกเราเห็นเนี่ยโอเคเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเรียนแบบลึกขนาดนั้นค่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยความเข้าใจในบทบาทว่าเราจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะไปมีส่วนร่วมให้กับองค์กรของเขาองค์กรเขาเป็นยังไงองค์กรที่เราจะเข้าไปทำงานด้วยเป็นยังไงโอเคไหมเป็นยังไงนะคะแล้วตัวเราเองล่ะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราล่ะมันมีอะไรที่จะเข้าไปตอบโจทย์ให้กับองค์กรเขาได้ซึ่งจุดตรงนี้แหละมันเป็นเขาเรียกว่าการที่เราต้องเข้าใจบทบาทของลูกเรือแบบจริงๆเนี่ยมันถึงสำคัญมากมันถึงสำคัญมากๆเลยที่ไม่ใช่แค่เราแต่งตัวสวยไปแอร์พอร์ตถ่ายคลิปนะคะลูกเรือเนี่ยชีวิตจริงๆของลูกเรือเนี่ยไม่ใช่ที่เราเห็นตามสื่อโซเชียลมันไม่ใช่นะคะมันคือการทำงานมันคือการทำงานมันคือการบริการคนมันคือการแก้ปัญหาโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จุ๋มให้พี่จุ๋มมองอะค่ะไอตัวฟาวเดชั่นตรงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องมีทั้งฝั่งของสายการบินแล้วก็มีตัวเองนะคะแล้วก็มีบทบาทของลูกเรือเนี่ยไอ้3 องค์ประกอบเนี่ยค่ะมันจะเขาเรียกว่ามันจะต้องเข้ามาตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนึกออกไหมอันนี้พี่จุ๋มไม่แน่ใจว่าน้องโซอี้ออกไปหรือยังเนาะอาจจะแบบว่าเสียใจมากๆนะคะแล้วก็ออกไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับคนที่ยังอยู่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าไอ้3 องค์ประกอบที่มันจะเป็นพื้นฐานของเราเนี่ยไอ้ foundation อะ work on your foundation อะ1สายการบิน2บทบาทของลูกเรือนะคะและ3คือตัวเราเองค่ะเรามีอะไรที่เราจะไปตอบโจทย์เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ถึง3ปัจจัยนี้เมื่อไหร่แล้วทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งนะคะมันจะทำให้เราใกล้เป้าหมายยังไม่จบนะทุกคนอันนี้คือขั้นตอนแรกเองนะ work on your foundation แต่อย่างน้อยนะคะมันจะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายนะพี่จุ๋มไม่ได้มองว่าทำแค่3อย่างนี้แล้วจะติดปีกนะคะอย่าเข้าใจผิดนะอย่าเข้าใจผิดมันจะใกล้เป้าหมายนะคะเพราะเรายังมี ing แล้วก็ s เรายังมีอีก4ตัวถัดจากนั้นซึ่งเป็นส่วนประกอบด้วยโอเคไหมคะโอเคไหมใครนะคะฟังมาทันไหมเนี่ยพี่จุ๋มเก็ตเนาะใครเก็ตพิมพ์ G ใครเก็ตพิมพ์ G ใครเก็ตพิมพ์ G ให้พี่จุ๋มหน่อยนะคะแล้วก็ใครฟังทันพิมพ์ G ฟังทันแล้วก็เก็ตด้วยนะคะพิมพ์ G ให้พี่จุ๋มหน่อยพวกเรามักจะไปดูแค่ภาพอะค่ะแล้วยิ่งหลังๆช่วงหลังๆเนี่ยค่ะด้วยความที่สื่อโซเชียลมันคือแบบมันเยอะมากๆเนาะรุ่นพี่ที่ติดปีกไปแล้วเขาก็อยากจะโชว์ไลฟ์สไตล์โชว์ชีวิตที่ดีนะคะซึ่งเราเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจไปได้ว่านั่นคือชีวิตของลูกเรือนะคะซึ่งพี่จุ๋มไม่เถียงมันคือชีวิตแต่มันคือ1ด้านมันคือด้านเดียวที่เราเห็นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปสัมภาษณ์งานกับสายการบินหรือการที่เราจะไปสมัครงานเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเราอย่าคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราจะได้เจอตลอดเวลาค่ะมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันโอเคไหมคะเก็ตเนาะถ้าใครเก็ตนะพิมพ์ G นะคะพิมพ์ G นะคะน้องคิตตี้พิมพ์ G ไหมพี่จุ๋มแล้วนะคะน้องซีนะคะพี่จุ๋มมีคอร์สอะไรบ้างเหรอคะพี่จุ๋มมีคอร์สทั้งเป็นออนไลน์ค่ะแล้วก็ทั้ง private coaching เลยค่ะสามารถไปดูได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ลูกพี่จุ๋มมีเว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์ชื่อว่า academy.theskycrew.com ลูกโอเคไหมโอเคไหมคะมีทั้งคอร์สออนไลน์นะคะแต่จะเป็นคอร์ส
แบบทั้งหมดเลยจะเป็นเกี่ยวกับการสมัครลูกเรือทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มี private coaching โอเคไหมลูกทุกส่วนเขาเรียกอะไรนะทุกคอร์สแล้วก็ทุกแพ็กเกจค่ะอยู่รายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์หมดเลยค่ะลูกโอเคไหมหรือจะไปที่บ้านเขียวก็ได้บ้านเขียว PJOOM มีแอดไซน์นะคะแล้วก็ PJOOM เข้าไปแล้วก็มันก็จะมีลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ได้เหมือนกันนะคะบอกเพื่อนหนูอยากได้กาตาร์ค่ะกาตาร์ก็เป็นอีกหนึ่งสายการบินที่ดีนะที่ดีเลยที่ดีนะคะแต่ว่าคือยอมรับว่ามาตรฐานของกาตาร์เนี่ยสูงมากๆสูงมากๆเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเองให้พร้อมเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะได้แน่นอนนะบอกเพื่อนนะคะไปต่อเนาะทุกคนเนาะมีอะไรอีกมาณจุดนี้ใครยังเขาเรียกว่าอะไรนะมีคำถามเกี่ยวกับ work on foundation อีกไหมคะก่อนที่พี่จุ๋มจะไปสเต็ปถัดไปเนาะก่อนที่พี่จุ๋มจะไปสเต็ปถัดไปนะคะมีใครมีคำถามไหมเอ่ยถ้าไปต่อนะพิมพ์2นะคะไปต่อพิมพ์2ไปต่อพิมพ์2นะคะส่วนใหญ่เรานั่นแหละอย่างที่พี่จุ๋มบอกอะเรามักจะเขาเรียกอะไรอะคือพอมันเห็นภาพเราก็ไปคิดไปอินว่าภาพมันจะต้องเขาเรียกอะไรนะเราจะไปจินตนาการมันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องดีแน่เลยชีวิตดีแบบหนุแบบพอใครที่พอเราเห็นภาพดีนะแล้วเราเข้าไปสมัครด้วยโมเมนต์ที่เราแบบเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราเข้าไปแบบบับบี้ก็จริงอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันสัมภาษณ์อะมันคือเวลาอยู่ไปเจอสภาวะกดดันอะเพราะการสอบสายการบินอะมันกดดันมากๆนะคะมันกดดันมากๆถ้าเราไม่ผ่านตรงนั้นนะคะคือมันจบแล้วมันจบตั้งแต่มันจบมันไม่ต้องเขาเรียกอะไรอะเราต้องไปในมุมของ realistic เหรอเป็นเขาเรียกว่าคือเราต้องเรียลอะเราต้องไปโหมดเรียลอะไม่ใช่ว่าไปโหมดแบบมันดีอ่ะหนูอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันอยากเป็นเหมือนกันอ่ะแต่ว่ามันไม่มีใครที่จะได้เป็นลูกเรือเหมือนกันทุกคนนะคะนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องนั่นแหละเราต้อง being real แล้วการ being real เนี่ยเราต้องมาสร้างมาปูพื้นฐานค่ะให้เรามีความเข้าใจที่แบบชัดเจนใน3ด้านเนาะน้องชามบอกว่าพี่จุ๋มคะไม่เก่งภาษาแต่ติดปีกแล้วจะเทรนไหวไหมคะไม่เก่งภาษาแต่ติดปีกแล้วจะเทรนไหวไหมคะมันแล้วแต่สไตล์การเรียนของเราค่ะอันนี้น้องทามเนาะแต่คำถามน้องทามนะคะแล้วแต่เลยว่าหนูเป็นคือยอมรับว่าอาจจะยากกว่าคนปกติค่ะอาจจะมีความเครียดมากๆเพราะว่าการเทรนเนี่ยมันเราต้องอ่านแมนนวลเยอะอะมากๆนะคะแล้วก็ทุกอย่างมันต้องฟังเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะแล้วอันนี้คือถ้าเป็นสายการบินต่างประเทศนะคะพี่จุ๋มมองว่าเราอาจจะลำบากกว่าคนอื่นแต่ถามว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสอบผ่านไหมเราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นนะคะถ้าคอนดิชันเราไม่เก่งภาษามากแต่เราสามารถติดปีกได้เนี่ยแปลว่าเราก็อาจจะมีความสามารถแล้วในระดับหนึ่งนะคะแต่การที่จะไปจนถึงเทรนแบบให้ยาวเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยมันเป็นแบบคนละเรื่องมันจะใช้สกิลคนละอย่างกับการที่เราไปสัมภาษณ์แล้วก็ติดปีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ยอมรับเอาตามตรงก็จะยากเลยนะคะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่เราค่ะถ้าเราขยันแล้วเราแบบสู้อ่ะแล้วเราแบบสู้แบบไม่ปล่อยอะไรเงี้ยค่ะมันก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะพี่จุ๋มมองว่ามันไม่ได้มีอะไรยากแต่มันต้องอยู่ที่ตัวหนูแต่ถ้าหนูรู้ตัวหนูก็อาจจะต้องขยันกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องเตรียมตัวให้มากกว่าคนอื่นนะคะโอเคไหมอันนี้ของคำตอบของน้องทามนะคะน้องคิตตี้2นะคะไปต่อเนาะใครมีคำถามก็ฝากไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะรันอันนี้ไปเรื่อยๆเนาะอย่างที่2อ่ะเราจะมาคุยเมื่อกี้พี่จุ๋มคุยเรื่องของ W ตัวแรกมันคือ work on your foundation ใช่ไหมปูพื้นฐานให้เราก่อนรู้ข้อมูลมีข้อมูลสายการบินมีข้อมูลตัวเองนะคะข้อมูลตัวเองแล้วก็มี
เขาเรียกอะไรอะอะไรนะเมื่อกี้กันบทบาทลูกเรือนะคะเด็กส่วนใหญ่จะไปมีข้อหนึ่งกันเยอะคือสายการบินข้อมูลสายการบินเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่จะขาดบทบาทลูกเรือกับขาดเรื่องของตัวเองค่ะเรื่องของตัวเองนะประสบการณ์ตัวเองข้อดีจุดแข็งของตัวเองอะไรเงี้ยมักจะลืมนะคะไม่ได้ทำการบ้านตรงนี้เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นจุดนะอย่างที่สองค่ะเราเรียกกันว่าพี่จุ๋มให้ชื่อมันว่ามันคือตัว I นะมันแทนคำว่า identity shift identity shift อันนี้เนี่ยพี่จุ๋มคือด้วยความที่ตัวเองเป็นสายแบบชอบพัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็พี่จุ๋มก็ฝึกตัวเองมาตลอดอะแล้วก็เหมือนพอเราไปรู้ทฤษฎีเนี้ยค่ะมันจะพี่จุ๋มรู้จักคำเนี้ยมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habit โอเคไหมแต่จริงๆแล้วอะเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วที่เวลาพี่จุ๋มจะทำอะไรเนี่ยค่ะเรามักจะทำจากตัวตนข้างในของเราอันนี้เนี่ยพี่จุ๋มจะค่อนข้างอาจจะสอนน้องๆในเวเขาเรียกว่าหลายๆคนอาจจะบอกน้องว่าน้องไปปรับบุคลิกภาพนะคะไปปรับแบบเขาเรียกอะไรนะภาษากายนะคะซึ่งจริงๆอ่ะภาษากายมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเราจากภายในได้อันนี้พี่จุ๋มไม่เถียงแต่มันจะวิธีการที่พี่จุ๋มใช้เนี่ยมันคือการที่เราอะค่ะมีความเชื่อแบบลึกมากๆเลยมีความเชื่อในเขาเรียกอะไรอะมีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองมากๆเลยอะค่ะว่าเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้อะค่ะไม่ว่าจะให้เราไปบินอยู่สายการบินไหนไม่ว่าให้เราไปทำอะไรอยู่ที่ไหนอะค่ะเราสามารถทำได้อะคือตัวพี่จุ๋มอะมันคือ identity อะค่ะมันคือการเป็นตัวตนของเราอะซึ่งพี่เนี่ยจะย้ำมากๆเลยนะคะสมัยพี่จุ๋มไปสมัครแอร์กาตาก็ไปด้วยที่ตัวเองเป็นตัวเองนะคะแต่รู้ว่าเราจะสามารถเป็นตัวเองได้ยังไงให้กับสายการบินเรารู้ว่าเราจะทำตามกฎแหละเรารู้ว่าเราจะ work hard เรารู้ว่าเราจะทำงานด้านบริการนะคะเรารู้ว่าเราจะเขาเรียกอะไรอะทำงานแบบมาตรฐานสูงคือเราเห็นตัวเองแบบเป็น value asset อันนี้คือถ้าภาษา business นะเขาเรียกกันว่า value asset ก็คือเป็นสิ่งที่เวลาบริษัทเขาลงทุนในตัวเราอะเขาจะได้อะไรจากเราค่ะเราจะต้องไปโหมดนี้ค่ะโอเคไหมพี่จุ๋มก็เลยใช้คำว่า identity shift เพราะว่าน้องๆหลายคนชอบไปสัมภาษณ์ด้วยความคิดที่ว่าอยากได้งานอยากให้สายการบินจ้างอยากเป็นแอร์อยากเป็นลูกเรือพวกเรามักจะไปกันแบบนี้แต่นั่นไม่ใช่ identity การที่เราจะมี identity คือการฝึกฝนอย่างยาวนานคือการเตรียมตัวคือการจริงๆอ่ะการเตรียมตัวพี่ยังไม่ให้เท่ากับการฝึกฝนนะใครที่ฝึกตัวเองมาเยอะๆสมัยทำไมพี่จุ๋มถึงติดปีกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเพราะพี่ฝึกภาษาอังกฤษก่อนหน้านั้นนะคะเป็นหลักปีๆอ่ะคือพี่ไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วคือด้วยความที่พี่ไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วเกือบ4 ปีนะคะแล้วพี่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วคือเราอะรู้สึกคุ้นชินกับการที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะเจอสภาวะกดดันมากๆแล้วอะนึกออกไหมแล้วก็ได้ใช้ชีวิตที่ได้ใช้ภาษาเป็นภาษาที่สองที่ได้ใช้ภาษาที่สองของเราอะได้พูดทุกวันสิสมัยก่อนติดปีกพี่จุ๋มอยู่ที่อเมริกาถูกไหมคะเราก็ได้ใช้ภาษานั้นแล้วอย่างเงี้ยมันคือเป็นสกิลที่สะสมมาค่ะคือสกิลที่สะสมอยู่ในตัวเองเรื่องของบุคลิกภาพพี่จุ๋มอยู่ๆมาฝึกเดินฝึกพูดเลยเหรออะไรเงี้ยอาทิตย์ก่อนพี่จุ๋มไปเป็นวิทยากรมีน้องๆนะคะถามพี่จุ๋มว่าพี่จุ๋มได้ฝึกแบบต้องฝึกใส่ส้นสูงแล้วก็เอาหนังสือวางบนหัวเหมือนที่คนอื่นเหมือนที่เราเห็นกันไหมพี่จุ๋มบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นนะคะก่อนหน้าที่พี่จุ๋มจะไปสมัครลูกเรือไม่ได้ฝึกแบบนั้นพี่จุ๋มไม่ได้ฝึกแบบนั้นแต่ด้วยความที่สมัยเรียนเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์คือเราแบบเราได้ฝึกการเขาเรียกเราได้ฝึกการยืนเราได้ฝึกการเขาเรียกอะไรอะได้ฝึกการทำกิจกรรมได้ฝึกการยิ้มได้ฝึกวายที่แบบทำให้คนเขามองเราอะไรเงี้ยได้ฝึกการที่เราต้องดูแลตัวเองการที่เราต้องดูแลผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการสะสมมาแล้วตั้งแต่แรกโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปได้ยินมาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเกิดมาแบบ she's born to be ไม่ใช่นะคะไม่มีใครแบบ born to be แต่พี่จุ๋มเนี่ยมันบังเอิญว่าสิ่งที่เราสะสมมาในอดีตนะคะทั้งเรื่องบุคลิกภาพทั้งเรื่องที่เราพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็คือไม่ได้เก่งอะคล่องนะคะพี่จุ๋มมองว่าคล่องไม่ได้เป๊ะนะภาษาไม่ได้เป๊ะแต่ว่าพี่คล่องในการพูดนะคะแล้วก็เรื่องของการที่พี่ไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวซึ่งมันผ่านสภาวะกดดันเราเรียกกันว่าสภาวะทั้งหมดที่พี่จุ๋มผ่านนะคะมันเลยเป็นตัวหลอมให้เราเนี่ยมีพื้นฐานมีเบสของการเป็นลูกเรือที่สายการบินเขามองหาตั้งแต่แรกและมันเลยมาจาก identity มันมาจากตัวตนที่พี่จุ๋มไม่ได้พยายามที่จะไปหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยใครที่เพิ่งเข้ามาฟังพี่จุ๋มนะคะพี่จุ๋มติดปีครั้งแรกไม่ได้เตรียมสัมภาษณ์เลยแม้แต่แค่คำถามเดียวไม่เคยเตรียมพี่ไม่เคยเตรียมสัมภาษณ์อะไรเลยนะคะแต่แค่เตรียมเอกสารเตรียมอะไรอะเตรียมเอกสารจริงๆเอาจริงๆพี่จุ๋มแค่เตรียมเอกสารเตรียมร่างกายแล้วก็เตรียมอารมณ์จิตใจตัวเองแค่นั้นเลยก่อนสมัครนะคะแต่ว่าสกิลทุกอย่างอะค่ะมันถูกบิวเข้าขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ายังไม่ติดปีกไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องหาว่าทำไมถึงไม่ติดอะแต่ว่าให้รู้เลยว่ามันยังมีองค์ประกอบที่เรายังต้องพัฒนาเพิ่มโอเคไหมคะและมันจะมีหนทางให้เราฝึกตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นแอร์เป็นลูกเรือเนี่ยได้เสมอนะคะในทุกเรื่องแต่มันอยู่ที่เราเนี่ยจะใจเย็นพอกับตัวเองไหมเพราะส่วนใหญ่พวกเราคือใจร้อนตัวเองยังอาจจะทักษะด้านไหนด้านหนึ่งยังไม่ครบอยากที่จะไปหาวิธีทางลัดอยากจะไปหาทางลัดอยากจะไปหาวิธีการเร็วนะคะแต่ไม่เคยที่จะกลับเข้ามาทำงานกับตัวเองกลับเข้ามาคุยกับตัวเองจริงจังว่าฉันจะติดปีกและเราจะทำยังไงให้ตัวเราอะค่ะปรับเป็นลูกเรือได้จากข้างในอะถามหน่อยว่ามีใครคิดถึงเรื่องนี้ไหมพี่เห็นทุกคนแบบอยากได้เทคนิคสัมภาษณ์อยากได้เทคนิคแบบทำยังไงให้กรรมการชอบแต่มีใครเคยถามตัวเองไหมว่าidentity ของเราการเป็นตัวตนของเราอะมันเป็นลูกเรือได้หรือยังเนี่ยตรงเนี้ยลูกที่มันสำคัญใครพี่ผมถามกลับพวกเรานะคะทุกวันเนี้ยคิดว่าตัวตนของเราจริงๆอะห้ามโกหกตัวเองนะห้ามโกหกตัวเองนะเราจะเป็นลูกเรือได้หรือยังค่ะให้ถามตัวเองแค่นี้ใครที่เห็นตัวเองว่าเป็นได้แล้วให้พิมพ์เลข 1มาให้พี่จุ๋มหน่อยค่ะใครที่เห็นตัวเองว่าเป็นลูกเรือได้แล้วให้พิมพ์ 1ค่ะแต่ใครที่ยังไม่เห็นและยังไม่ได้รู้ว่าเราจะเป็นได้หรือไม่ได้อาจจะมีดาวมีอะไรก็ตามนะคะให้พิมพ์เลข 0ให้พิมพ์เลข 0ถ้าใครแล้วทำไมพี่จุ๋มถึงเอาข้อนี้มาเป็นสเต็ป 2เพราะอะไรรู้ปะเพราะการที่เราฝึก identity ของเราอะค่ะมันจะทำให้การสัมภาษณ์ในอนาคตง่ายมากกว่าการที่เราไปฝึกสัมภาษณ์พี่จุ๋มถึงบอกหลายครั้งแล้วไงว่าให้ยูไปฝึกท่องต่อให้คนฝึกท่องแทบตายก็สู้คนที่มี identity ที่อย่างพี่จุ๋มพูดไม่มีสคริปต์ไม่เคยมีสคริปต์ในการตอบคำถาม
ทุกคำถามไม่เคยมีแต่ถามว่าทำไมพี่จุ๋มต้องมาสอนน้องๆเพราะว่าน้องๆไม่ได้มีไกด์แค่นั้นแต่สมัยนั้นพี่จุ๋มมันทำมาได้แล้วด้วยตัวเองแล้วเอามาแกะเฉยๆมันถึงเอามาสอนเด็กๆได้นะคะแต่สมัยนั้นคือเนี่ยแหละพี่จุ๋มใช้สเต็ปนี้พี่จุ๋มใช้สเต็ปนี้ถามก่อนใครที่เห็นตัวเองเป็นลูกเรือแล้วที่เป็นแบบตัวตนเรามันคือลูกเรือคนหนึ่งอะใครที่มีความมั่นใจแบบนั้นกด1ใครที่ยังไม่มีความมั่นใจกด0ค่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะลูกเรามาเรียนรู้กันนะคะเรามาเรียนรู้กันวันนี้นะซีเรียสไปไหมเนี่ยซีเรียสไปไหมวันเนี้ยเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงยังไปสัมภาษณ์แล้วเรายังตกเราไปสัมภาษณ์แล้วเรายังไม่ได้เรายังเขาเรียกว่าอะไรอะทำไมเราทำทุกทางแล้วไม่ได้จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะสิ่งที่หนูคิดว่าหนูทำทุกทางแล้วอะมันไม่ใช่ทางที่เขามองหาจริงๆมันอยู่แค่นั้นเลยเนาะน้องนิดบอกยังนะคะหนูยังไม่ได้แบบมีความเชื่อมากขนาดนั้นนะคะเยี่ยม honest กับตัวเองมากๆนะคะดีมากค่ะคนอื่นล่ะลูกคนอื่นใครที่เห็นตัวเองแบบฉันเป็นลูกเรือแล้วว่าฉันเป็นลูกเรือ1ท่านน่ะตอนนี้นะภาษาอังกฤษฉันอาจจะยังไม่เก่งหรือว่าฉันอาจจะตอบคำถามได้ยังไม่ค่อยดีนะหรือตอนนี้ฉันอาจจะแบบยังไม่ได้มีข้อมูลเยอะแต่ฉันคิดว่าอาชีพลูกเรือฉันเป็นได้ฉันทำได้ถ้าฉันจะทำอะใครที่คิดแบบเนี้ยให้พิมพ์เลข1แต่ใครที่ยังไม่ได้เห็นตัวเองเป็นแบบนี้เลยนะคะให้พิมพ์เลข0มานะให้พิมพ์เลข0น้องคิตตี้มาแล้วนะคะ1เยี่ยมนะคะเยี่ยมมีทั้ง0แล้วก็มีทั้ง1นะคะเยี่ยมนะคะถูกต้องค่ะคือเราอ่ะจะต้องเอาตัวเองเนี่ยมาอยู่ในโหมดของการที่เราเป็นลูกเรืออยู่แล้วจริงๆค่ะเพราะวันที่พี่ไปสัมกับกาตาร์ค่ะพี่ไม่ได้มองพี่ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากาตาร์เขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกเราแต่พี่รู้แค่ว่าพี่เป็นได้พี่ทำได้ถ้าเขาให้โอกาสอะคือพี่คิดแบบนั้นจริงๆนะตอนนั้นนะคะแล้วพี่คิดว่าถ้าพี่อยากได้อะไรอะพี่รู้เลยว่าพี่จะได้อย่างเงี้ยแต่เราก็ยังต้องอยู่บนพื้นฐานของความสามารถของตัวเองพี่จะมองถึงพื้นฐานความสามารถของตัวเองและถ้าความสามารถตรงไหนเรายังไม่พอเราถึงจะไปเพิ่มสิ่งนั้นโอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราต้องกลับไปคิดดูและข่าวดีก็คือการเปลี่ยน identity มันฝึกได้ค่ะมันฝึกได้เช่นเดียวกันค่ะแต่มันไม่ใช่ฝึกแบบแนวแบบมโนฉันต้องเชื่อโดยที่ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นนะอันนั้นพี่จุ๋มไม่ได้มาสายนั้นนะคือพี่บอกแล้วว่าการเป็นตัวตนของพี่ที่จะไปสมัครกับกาตาร์แล้วได้งานเลยอ่ะมันคือการสะสมของการกระทำเล็กๆน้อยๆในอดีตของการฝึกตัวเองสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตเราอะค่ะใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ทำงานไปทำงานซะใครยังไม่มีประสบการณ์ในการลงสนามไปลงสนามซะเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่น้องโซอี้บอกตกสัมภาษณ์แล้วเศร้านะคะแล้วรู้สึกเศร้ามากพี่กำลังจะทำคลิปบอกว่า you need to fail the airline interview คือ you ต้องตกสัมภาษณ์ถูกแล้วค่ะเพราะมันคือประสบการณ์ในการเรียนรู้และถ้าเราเอาตรงนั้นมาต่อยอดได้เราก็จะเรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นคือการเสริมทักษะของการเป็นลูกเรือแบบ day by day แบบนั้นโอเคไหมแต่ไม่ใช่การนั่งมโนอยู่บ้านนั่งมโนฉันเป็นลูกเรือการมโนแบบนี้ไม่ได้ผลนะคะไม่ได้ผลแต่จะมโนแบบไหนจะเปลี่ยน identity แบบไหนนะคะเปลี่ยนด้วยการฝึกพูดฝึกยืนฝึกต้อนรับผู้โดยสารฝึกแก้ไขสถานการณ์ต่างๆโอเคไหมฝึกไปที่ทำงานก็ต้องฝึก grooming ฝึกทุกอย่างค่ะฝึกทุกเรื่องที่มันเกี่ยวกับลูกเรือ
นะคะมันเลยเป็นเหตุผลที่พี่จุ๋มทำคอร์ส Airline Ambassador Blueprint แล้วก็เอาโครงสร้างตัวเนี้ยเอามาใส่คือ Wings Formula นะคะถ้าใครเนี่ยที่อยากจะแบบสะสมสกิลตัวเองโดยที่เราไม่รู้ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะฝึกยังไงเนี่ยอันเนี้ยในคอร์สพี่จุ๋มถึงมีนะคะเลยมันไม่ได้มีตัวข้อจำกัดอะไรใดๆเลยอะข้อจำกัดอย่างเดียวเลยคือตัวเองของเราเลยแค่นั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนาะขอให้เคลียร์นะคะการฝึก identity shift นะคะเป็นขั้นตอนที่2คือเปลี่ยนตัวเองนะคะเปลี่ยนตัวตนจากข้างในให้เป็นลูกเรือให้ได้ด้วยการกระทำนะคะด้วยการฝึกสร้างทักษะของเราเก็ตไหมลูกใครเก็ตพิมพ์จีใครเก็ตพิมพ์จีนะคะใครเก็ตพิมพ์จีพี่พูดเร็วไปไหมใครเก็ตพิมพ์จีนะลูกนะมาแล้วนะคะน้องคิตตี้เก็ตนะคะจีคนอื่นเก็ตไหมลูกใครเก็ตบ้างคะคนอื่นเก็ตไหมน้องนิดเก็ตนะคะเยี่ยมโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นไปฝึกทักษะนะคะอย่างแรกเลยเราต้องรู้ทักษะด้วยนะว่ามันมีอะไรนะคะท้ายที่สุดมันก็จะตามคือถ้าเดินตามโครงสร้างมาตั้งแต่ WI เนี่ยมันจะตามสเต็ปของมันแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปถึงตัว S แล้วมันจะเห็นทางในการติดปีกของเราได้ง่ายขึ้นนะคะเราไปต่อกันเนาะไปต่อพิมพ์3ค่ะลูกไปต่อพิมพ์3เพราะเราจะไปคุยกันอันที่3แล้วค่ะพิมพ์3เลยอยากกินนมเดี๋ยวพี่จุ๋มไปเอานมแป๊บพิมพ์3นะคะลูกใครอยากไปต่อพิมพ์3ไปต่อพิมพ์3ค่ะพิมพ์3มาแล้วโอเคนะคะข้อ3เราคุยกันเรื่องอะไรอันนี้ก็สำคัญค่ะเมื่อกี้อันแรกสุดเรา W เรา work on foundation ใช่ไหมคะเราปูพื้นฐานตัวเองและสเต็ปต่อมาเราสร้าง identity นะคะเราสร้าง identity ด้วยการฝึกฝนเนาะฝึกทักษะนะคะฝึกทั้งภายนอกภายในโอเคไหมอย่างที่3ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาตัว N นะคะตัว N ของ Wings เนี่ยพี่จุ๋มให้ความหมายมันคือ nail your presentation นะคะก็คือการที่เราnail your presentation เนี่ยมันคือการที่เราเหมือนรู้จักพรีเซนต์ตัวเองค่ะเพราะการพรีเซนต์ตัวเองเนี่ยสำคัญมันก็จะเป็นฟีลเหมือนกับว่าถ้าเราเก่งถ้าเรามีพื้นฐานดีแล้วเราเห็นตัวเองแล้วนะว่าเราเป็นลูกเรือแล้วแต่เราจะพรีเซนต์ตัวเองยังไงให้กรรมการเขาเห็นเหมือนกันกับเราด้วยมันเลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญค่ะเพราะว่ามันมีหลายคนเลยที่เก่งที่มีแบบทาเลนต์ที่เป็นลูกเรือได้อยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วลูกศิษย์พี่จุ๋มหลายๆคนเนี่ยที่ตอนที่เพิ่งเข้ามาสมัครแรกๆเนี่ยค่ะพี่จุ๋มก็เห็นคุณภาพพวกเนี้ยอยู่ในตัวเขาเยอะมากแล้วเห็นเราเห็นความเป็นลูกเรือในตัวลูกศิษย์มากกว่าลูกศิษย์เองด้วยซ้ำแบบนี้ค่ะแต่ปัญหาคือเขายังไม่รู้วิธีการพรีเซนต์ตัวเองออกมาค่ะมันเลยเป็นตัวฉุดมันเลยเป็นตัวที่หนูเก่งนะหนูเป็นได้แล้วค่ะพี่จุ๋มแต่พอหนูไปอยู่ต่อหน้ากรรมการหนูก็ยังไม่สามารถ deliver ยังไม่สามารถแบบให้กรรมการเห็นตัวตนของเราได้นี่แหละพี่จุ๋มถึงมองว่าไอการที่เราพรีเซนต์ตัวเองมันเลยเป็นสเต็ปถัดมาด้วยค่ะเพราะมันมีส่วนสำคัญมากๆเหมือนกันนะคะในแต่ละอันเนี่ย5อันเนี้ยมันสำคัญทั้งหมดนะมันสำคัญทั้งหมดแล้วมันส่งผลต่อการติดปีกของเราทั้งหมดนะคะมีอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องมีให้ครบ5โอเคไหมคะและถามว่าไอ presentation เรื่องนี้เนี่ยพอจะเดาได้ไหมว่ามันคือเรื่องอะไร
ทุกคนพอจะเดาได้ไหมถามบ้างถามน้องๆเดี๋ยวพี่จุ๋มแวบกินนมแป๊บให้น้องๆยกตัวอย่างแต่ถ้าใครดูคลิปที่บ้านแดงเนี่ยจะรู้คำตอบมันมีส่วนไหนบ้างที่เราต้องแบบพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นเนี่ยมันมีจุดไหนที่กรรมการจะสังเกตได้เราได้แต่พี่อยากรู้ความคิดเห็นของน้องๆที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะหนูคิดว่าเรื่องที่พี่จุ๋มบอกว่าให้ nail your presentation ให้พรีเซนต์ตัวเองให้ไอเนี้ยมันกรรมการเขาดูแบบไหนเราจะไปทำตรงไหนให้กรรมการเห็นในเรื่องของ presentation งงไหมงงกับคำถามปะไม่งงนะหนูคิดว่ายังไงพรีเซนต์ในเรื่องอะไรบ้างเราต้องพรีเซนต์ในเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ตอนไหนบ้างถามความคิดเห็นเด็กๆก่อนถามความคิดเห็นเราก่อนพวกเราคิดว่าจะพรีเซนต์แบบไหนไม่ใช่พรีเซนต์แบบไหนอย่าถามผิดสิพรีเซนต์เรื่องอะไรเราต้องพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นเรื่องอะไรยังไงตรงไหนรู้ไหมเดี๋ยวพี่จุ๋มรอนะคะรอคำตอบก่อนรอคำตอบจากน้องๆแป๊บพี่รอคำตอบจากพวกเราแป๊บดูวิธีการพูดพรีเซนต์เรื่องความเป็นมืออาชีพไหมคะเยี่ยมค่ะถูกต้องค่ะน้องคิตตี้วิธีการพูดเป็นหนึ่งในการพรีเซนต์ตัวเองของเราค่ะถูกต้องค่ะคนอื่นลูกมีอะไรได้อีกมีอะไรอีกที่มันเป็นการพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นวิธีการพูดใช่ค่ะเป็นส่วนหนึ่งค่ะมีอีกค่ะมีอีกลูกมีอีกมีอะไรอีกลูกช่วยกันคิดคนอื่นๆคิดว่ายังไงบ้างลูกคิดว่ายังไงเดี๋ยวพี่จุ๋มรอขอดูคำตอบอีกสัก2-3 คนขอดูคำตอบเราคิดว่าเราจะพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นในเรื่องอะไรได้อีกนะคะแล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มจะขยายให้นะแต่ว่าอยากรู้ความคิดเห็นของพวกเราน้องคิตตี้บอกว่าวิธีการพูดนะคะใช่ค่ะวิธีการพูดเป็นหนึ่งในวิธีการที่เราต้องพรีเซนต์ตัวเองมีอะไรมีอย่างอื่นอีกค่ะลูกมีอะไรอีกเดี๋ยวพี่จุ๋มรอมีอะไรอีกที่พวกเราคิดว่าต้องพรีเซนต์มาแล้วนะคะน้องแพมบอกว่ากิริยาท่าทางไหมคะเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากถูกต้องเลยค่ะน้องแพมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนค่ะที่เราเรียกกันว่าเราต้องพรีเซนต์ถูกต้องเลยค่ะกิริยาท่าทาง body language ถูกไหมอันนี้เราคุยกันแบบเยอะมากๆนะคะทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับ body language น้องนิดบอกว่าคุณสมบัติการเป็นลูกเรือนะคะเยี่ยมค่ะน้องนิดถูกต้องค่ะอันนี้ถ้าพี่จุ๋มจะพูดให้เห็นภาพขยายของน้องนิดอีกนะคะขยายคำตอบของน้องนิดอีกนิดนึงคุณสมบัติของการเป็นลูกเรือถ้าเราคิดแบบไหนที่มันจะให้กรรมการเห็นได้ว่าเรามีคุณสมบัติแบบไหนที่มันจะเข้าข่ายที่เราต้องพรีเซนต์กรรมการถามลึกเข้าไปอีกลูกลึกเข้าไปอีกหนูคิดว่าแบบไหนคุณสมบัติลูกเรือแบบไหนที่เราจะพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นได้ที่แบบเห็นแบบคาตาเลยอะแบบ กรรมการเห็นสิ่งนี้แล้วรู้เลยว่าคนนี้มีคุณสมบัติลูกเรือ
1มีวิธีการพูดเนาะเพราะว่าเมื่อกี้น้องคิตตี้บอกถูกต้องค่ะวิธีการพูดกรรมการเห็นปุ๊บจะรู้ทันทีว่าคนนี้เป็นลูกเรือได้2น้องแพมบอกว่าเป็นมีท่าทางนะคะกิริยามารยาทหรือ body language เนาะพี่จุ๋มเสริมให้นะคะก็เป็นจุดที่กรรมการเห็นปุ๊บก็จะต้องรู้เลยว่าคนนี้เป็นลูกเรือได้โอเคไหมคะเช็คและน้องของน้องนิดลูกน้องนิดบอกว่าคุณสมบัติลูกเรือเอาแบบขอแบบชัดๆคุณสมบัติตรงไหนที่ให้กรรมการจะเห็นแบบเห็นคาตาอย่างวิธีการพูดเห็นคาตาการท่าทาง body language เห็นคาตาน้องคิตตี้แคทนะคะบอกว่าวิธีการคิดการแก้ปัญหานะคะวิธีการคิดการแก้ปัญหานะคะเห็นคาตาได้จากคำพูดจากคำตอบโอเคไหมเดี๋ยวพี่จุ๋มเสริมให้เมื่อกี้คุณสมบัติลูกเรือเพิ่มอีกนะคะยกตัวอย่างเช่นการควบคุมอารมณ์ของเราไงข้อนี้แหละที่คนก็พลาดถูกไหมเห็นยังลูกเพราะเรายังไม่พรีเซนต์ให้กรรมการเห็นได้มากพอว่าเราควบคุมตัวเองได้นะเพราะเรายังเขาเรียกอะไรอะจริงๆพี่จุ๋มไม่ได้ห้ามตื่นเต้นนะทุกคนมันจะตื่นเต้นแต่ปัญหาคือมันจะมีน้อยคนที่ตื่นเต้นแล้วแต่เขาเรียกว่ามันจะมีคนที่ตื่นเต้นแล้วก็ช็อตหยุดไปเลยแล้วเพอร์ฟอร์มไม่ได้กับอีกส่วนหนึ่งคุณสมบัติลูกเรือคือการที่เราตื่นเต้นหรือกลัวหรืออารมณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแต่สามารถเพอร์ฟอร์มไปต่อได้ในถัดไปนี่คือจุดตัดของการนำเสนอตัวเองในเรื่องของการควบคุมอารมณ์เห็นภาพนะเห็นภาพไหมเนาะเนี่ยน้องแพมเห็นไหมน้องแพมบอกว่าจริงเลยค่ะบางทีสีหน้าหนูออกก่อนเลยค่ะเห็นไหมลูกนั่นคือวิธีการพรีเซนต์ตัวเองของเราลูกเรายังไม่ได้ฝึกการพรีเซนต์ตัวเองค่ะเห็นไหมมันไม่ใช่แค่องค์ประกอบของพี่จุ๋มในการติดปีกอะมันไม่ใช่แค่เราต้องไปเก่งอังกฤษเราต้องไปสอบสัมภาษณ์ไม่ใช่นะคะคนที่เก่งอังกฤษไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแอร์ได้ไม่งั้นใครพูดอังกฤษได้ก็เป็นแอร์ได้ทั้งหมดสิจริงไม่จริงเห็นไหมมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอย่างแรก work on your foundation พวกสกิลซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยมันควรที่จะต้องอยู่ในขั้นต้นตัว W นี้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะภาษาอังกฤษนี่พี่จุ๋มนับรวมให้อยู่ในตัว W นะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานค่ะของอาชีพลูกเรือสกิลเซ็ตต่างๆเทคนิคการแก้ปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันของเราค่ะการดูแลตัวเองการอะไรเงี้ยมันจะต้องอยู่ในตัว W ตัวแรกถูกไหมคะหลังจากนั้นมันถึงจะมาเปลี่ยนตัวตนได้เราถึงจะมีความเชื่อจากข้างในจริงๆเพราะเราได้ปูพื้นฐานได้มีพื้นฐานและทำมันมาแล้วนะคะสร้างมาแล้วแล้วเห็นตัวเองเป็นลูกเรือแล้วหลังจากนั้นค่ะมาฝึกมาทำการพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นได้คาตาให้เห็นได้คาตาว่าเราเป็นลูกเรือได้เพราะฉะนั้นมันเลยแต่ละจุดแต่ละอย่างที่เราทำอะค่ะในทุกระเบียดนิ้วเขาเรียกว่าทุกอิริยาบถเขาถึงบอกไงว่ากรรมการแอร์เนี่ยเขาต้องส่องทั้งหมดนี่แหละค่ะมันคือที่มาของการนำเสนอตัวเองในฉบับของลูกเรือพอเห็นภาพไหมมีเรื่องอะไรอีกเอาตัวอย่างเพิ่มไหมอยากได้ตัวอย่างเพิ่มไหมใครอยากได้ตัวอย่างเพิ่มให้พิมพ์เลข 5ให้พี่จุ๋มนะคะอยากได้ตัวอย่างเพิ่มพิมพ์เลข 5ถ้าผ่านหนูจะไปข้อถัดไปให้พิมพ์เลข 4ให้พิมพ์เลข 4เพราะว่าข้อถัดไปมันจะเป็นสเต็ปหลังจากที่เราพรีเซนต์ตัวเองแล้วแต่ถ้าอยากได้ตัวอย่างเพิ่มอีกที่จะพรีเซนต์เรื่องของการพรีเซนต์ตัวเองเนี่ยพิมพ์เลข 5มาโอเคไหมให้พิมพ์เลข 5นะคะน้องนิดบอกเอาตัวอย่างเพิ่มคนอื่นบอกน้องแพมบอกเอาตัวอย่างเพิ่มอีกนะคะโอเคนะคะแต่ใครให้ไปจุ่มไปต่อพิมพ์เลข 4นะโอเคนะคะน้องคิตตี้บอกเอาเพิ่มค่ะเอาเพิ่มโอเคค่ะเราพรีเซนต์ตัวเองในแง่ไหนได้อีกบ้างนะคะ
พรีเซนต์ในเรื่องของเมื่อกี้เรื่องทัศนคติของเราจะพรีเซนต์เราจะพรีเซนต์ได้ด้วยการตอบคำถามถูกไหมการควบคุมอารมณ์ของเราคุณสมบัติลูกเรือนะคะเราจะพรีเซนต์ด้วยการที่เราควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะการที่เราพรีเซนต์เรื่องกิริยามารยาทนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่จะโชว์กรรมการได้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะคือการเขาเรียกว่าการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมามันก็จะไปเข้าข้อวิธีการพูดของน้องคิตตี้นะคะสื่อสารด้วยความชัดเจนความเคลียร์เพราะเวลาเราไปอยู่บนเครื่องบินเราจะต้องพูดเราจะต้องบอกเราจะต้องออกคำสั่งอันนี้มันคาบเกี่ยววิธีการพูดกับคุณสมบัติลูกเรือเนาะคุณสมบัติลูกเรือมันเป็นก้อนใหญ่แต่การที่เราพูดแบบชัดถ้อยชัดคำเห็นไหมลูกมันเป็นตัวประกอบถามว่าแต่ว่าต้องพูดถูกเป๊ะไหมไม่ต้องเป๊ะแต่เวลาพูดเนี่ยพูดให้ชัดเวลาจะขนาดเวลาเราทำอะไรผิดพลาดอะถ้าคุณสมบัติลูกเรือจริงๆแล้วจะพรีเซนต์ให้กรรมการเห็นได้ว่าเรามีคุณสมบัตินั้นนะเราก็ต้องกล้าพูดคำว่า I'm sorry it was my mistake ขนาดเราทำอะไรผิดพลาดเรายังจะต้องกล้าที่จะบอกว่าฉันขอโทษนะที่ฉันทำพลาดฉันขอทำใหม่เนี่ยแหละค่ะคือการพรีเซนต์คุณสมบัติวิธีการพูดอย่างงงกับว่าเราต้องให้เป๊ะแกรมมาให้เป๊ะอย่างนี้นะไม่ใช่นะไม่ใช่การนำเสนอตัวเองไม่ใช่ความเป๊ะความถูกต้องไม่ใช่ค่ะแต่มันคือความชัดเจนและจริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาทำไมหลายคนที่บางครั้งพูดอย่างพี่จุ๋มพูดไม่มีสคริปต์แต่มันมีความตรงไปตรงมามันมีความชัดเจนมันมีความไม่ได้นำเสนอความเพอร์เฟกต์แต่นำเสนอของความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวเองก็คือถ้าทำผิดก็บอกว่าฉันทำผิดถ้าอันไหนไม่รู้ก็บอกว่าฉันไม่รู้นึกออกไหมคะเราจะต้องชัดเจนในตัวเองมากๆแล้วมันจะเป็นตัวที่ทำให้กรรมการเห็นว่าพอคนนี้มีความชัดเจนอะเราสามารถเอาคนเนี้ยเขาเรียกอะไรอะเวลาเราเอาเขาไปเทรนอะเราเห็นเลยว่าคนนี้เป็นยังไงตั้งแต่วันที่เขารีครูทอะเขาไม่ต้องเดาอะว่าแบบแกจะไปเป็นได้ไหมไปทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออีกหนึ่งนะคะวิธีไหนอีกให้อีกหนึ่งตัวอย่างมีเรื่องของการเตรียมเอกสารก็เกี่ยวค่ะการเตรียมเอกสารการเตรียมตัวเองต่างๆถ้าไปเลทเนี่ยจบแล้วถูกไหมเรื่องพวกนี้ค่ะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเอกสารที่เอาไปไม่เรียบเรียงให้มันแบบดูดีลกไปหมดเลยคุ้นเขี่ยหาเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเอกสารตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าตัวเองกำลังลกนะคะมัวแต่ลกหาเอกสารไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็กระทบไปหมดถูกไหมเขาบอกว่าให้เตรียมเอกสารอันนี้มาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพอไม่มีบอกกรรมการไม่ได้อีกคุยกับกรรมการไม่ได้อีกต่อรองกับกรรมการไม่เป็นอีกแบบเนี้ยลูกมันก็เลยกระทบนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องของแบบจุดแบบเล็กๆน้อยๆนะคะที่มันจะสื่อให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นลูกเรือได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่การพรีเซนต์ตัวเองของเราเห็นภาพชัดขึ้นไหมลูกเห็นชัดขึ้นไหมถ้าเห็นชัดขึ้นนะคะพิมพ์ G ก็คือ get นั่นแหละพิมพ์ G ให้พี่จุ๋มถ้าเห็นภาพชัดขึ้นพิมพ์ G ให้พี่จุ๋มนะคะมันเป็นจุดเล็กๆ group discussion อย่างเงี้ยการที่เรา group discussion อย่างเงี้ยการที่เราแบบต้องนำเสนอตัวเองใน group discussion อะก็ต้องนำเสนอตัวเองในบทบาทของยังไงลูกการ support ทีมการดูแลนะคะการช่วยเหลือการทำงานเป็นทีมเวิร์กเนี่ยค่ะมันคือการพรีเซนต์ตัวเองทั้งนั้นเลยเนาะเห็นภาพชัดขึ้นไหมคะถ้าชัดขึ้นพิมพ์ G นะชัดขึ้นพิมพ์ G ค่ะถ้าชัดขึ้นพิมพ์ G เลยน้องแพมพิมพ์ G นะคะคนอื่นเห็นชัดขึ้นไหมคะเห็นชัดขึ้นไหมลูกมีอะไรอีกในเรื่องของพรีเซนต์การพรีเซนต์ตัวเอง
การแกรมมาผิดถูกนี่ไม่ใช่เรื่องของการพรีเซนต์ตัวเองเลยนะทุกคนเวลาเราจะพูดแกรมมาผิดแกรมมาถูกอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับการพรีเซนต์ตัวเองเลยคนที่พรีเซนต์ตัวเองดีๆเนี่ยคือจะทำยังไงให้คนที่เขาฟังเราอะรู้สึกว่าเอ้ยแกรมมาเราไม่เป๊ะนะแต่ว่าเราพูดได้โอเคไหมลูกแต่ว่าเราพูดได้เราสื่อสารได้เราคุยเข้าใจเราใจเย็นได้แบบนี้นะคะลูกมันจะเป็นก้อนรวมแบบนี้เนาะโอเคนะคะสรุปน้องแพมเก็ตนะน้องไอเดียเห็นภาพมากขึ้นนะคะเก็ตจีนะคะแล้วก็น้องคิตตี้พิมพ์จีเยี่ยมมากโอเคเยี่ยมมากๆนะคะเยี่ยมมากๆน้องปูบอกพูดภาษาอังกฤษไม่ fluently ค่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ fluently อันนี้เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะคือยังไงก็ต้องฝึกค่ะถ้าไม่ fluent ตอนนี้ก็ต้องฝึกค่ะมันมีวิธีการเดียวค่ะที่ถ้าอยากเป็นลูกเรือแล้วไม่เก่งแล้วยังไม่แล้วภาษายังไม่คล่องอะค่ะวิธีการเดียวเลยที่จะทำให้เป็นลูกเรือได้ก็คือฝึกเพิ่มให้คล่องแค่นั้นเลยลูกโอเคไหมน้องปูฝึกยังไงเหรอคะฝึกพูดจริงค่ะฝึกพูดฝึกออกเสียงฝึกพูดค่ะต้องฝึก speaking ต้องฝึกภาษาแนว speaking ต้องให้ตัวเองได้ใช้ได้พูดออกไปค่ะมันถึงจะคล่องฝึกการออกเสียงคำอะไรพวกนี้ค่ะฝึกการพูดเรียบเรียงประโยคให้มันแบบเขาเรียกอะไรนะให้มันโฟล์นะคะฝึกการใช้ประโยคง่ายๆการสร้างประโยคง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องไอเดียบอกรอบกรุ๊ป2 EK นี่ทริคตอนพรีเซนต์ยังไงบ้างคะทริคตอนพรีเซนต์ก็เมื่อกี้ที่พี่จุ๋มพูดถ้าเป็นกรุ๊ปเนี่ยเขาดูของเรื่องทีมเวิร์กไงคะลูกเวลาเขาดูถึงเรื่องทีมเวิร์กเราก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งเวลาจะพรีเซนต์ตัวเองก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมถูกไหมหลักๆเลยนะคะก็คือจะทำยังไงให้กรรมการเห็นว่าเราอยู่ในทีมแล้วเราเป็นคนซัพพอร์ตทีมนะเราเป็นคนฟังเพื่อนนะเราเป็นคนเขาเรียกอะไรอะเราเป็นคนมั่นใจนะอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเราเป็นคนกล้าแสดงความคิดเห็นของเรานะในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเรามีส่วนร่วมในการทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือการพรีเซนต์โอเคไหมแล้วก็มีอะไรได้อีกเรื่องของกิริยาท่าทางเมื่อกี้ที่น้องแพมพูดมาตั้งแต่แรกอันนั้นน่ะในกลุ่มดิสคัชชันก็เกี่ยวด้วยค่ะคือทุกในกระบวนท่าเลยเราต้องเขาเรียกว่าต้องมีความแบบเป็นมืออาชีพให้เขาเห็นนะคะถ้าอย่างนี่แหละค่ะส่วนใหญ่ถ้าอย่างกรุ๊ปอะก็คือปกติพี่จุ๋มให้เด็กๆเน้นฟังค่ะเน้นฟังเพื่อนเยอะๆฟังเพื่อนแล้วก็มีจุดไหนที่เราเสริมได้ค่ะเราก็เสริมโอเคไหมไม่ต้องพยายามเวลากรุ๊ปอะอย่าเข้าใจผิดนะหลายๆคนอะชอบไปพยายามทำตัวเด่นทำให้กรรมการจำได้ทำให้กรรมการแบบไอ้นี่เราจะต้องพูดเยอะๆเราจะต้องพูดแบบเก่งๆคล่องๆไม่ใช่กรรมการไม่ได้หาคนเก่งเนี่ยใครมาฟังพี่จะพูดหลายรอบแล้วเนาะกรรมการไม่ได้หาคนเก่งกรรมการหาคนที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้โดยที่เราก็ยังไม่ดรอปตัวเองลงไปนะคะเพราะฉะนั้นบาลานซ์ก็คือถึงคิวเราพูดตาคนอื่นพูดเขาพูดนะคะก็ต้องปล่อยให้เขาพูดมันมีอยู่แค่นี้เองฟีลอารมณ์เหมือนเราทำงานกับเพื่อนแต่ว่าอย่าไปคิดถึงโหมดแบบทำงานกับเพื่อนแนวสบายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแนวถ้าเป็นการทำงานทีมเวิร์คของสายการบินต่างชาติเนี่ยมันจะมีการทำงานแบบต้องคงความเป็นมืออาชีพค่ะต้องฟังพูดเพราะใช้ภาษาดีพูดคุยอย่างเงี้ยหน้าตาก็แบบก็ต้องยิ้มแย้มก็ต้องเป็นเราในเวอร์ชั่นที่คุยกับกรรมการรอบพรีสกรีนอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะคะไปต่อไหมไปต่อพิมพ์เลขอะไรมาดีพิมพ์เลข8ถ้าไปต่อพิมพ์เลข8นะคะน้องไอเดียเก็ตไหมลูกถ้าเก็ตพิมพ์เก็ตให้พี่จุ๋มนะเก็ตถ้าเก็ตพิมพ์เก็ตนะคะรอบกลุ่มดิสคัชชันใครไปต่อพิมพ์8จะกินขนมอีกแล้วเนี่ยโอเคน้องคิตตี้8นะคะน้องออนกี้หรือเปล่าคะถ้าพี่เรียกชื่อผิดพี่ขอโทษนะพิมพ์8
น้องนาโดหรือเปล่าคะ8นะคะน้องไอเดีย8น้องแพม8นะคะโอเคไปต่อกันทีนี้เรื่องนี้ค่ะเป็นตัว G และเป็นตัว G แล้วนะคะเมื่อกี้เราอะไรนะ W I N W work on your foundation นะคะ I คือ identity shift เปลี่ยนตัวเองจากข้างในเนาะ N คือ nail your presentation ฝึกการพรีเซนต์ตัวเองนะคะให้ผ่านคำพูดผ่านท่าทางผ่านสีหน้าแววตานะคะผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆนะคะในกระบวนการสัมภาษณ์มาถึงข้อสเต็ป4ค่ะตรงนี้จะเป็นตัว G ก็คือ grow interview skill อันนี้เนี่ยไอเรื่องของเทคนิคการสัมภาษณ์มันจะเข้ามามีบทบาทแล้วค่ะโอเคไหมตะกี้เนี่ยพี่จุ๋มบอกว่าใครเนี่ยส่วนใหญ่เด็กๆจะแค่ส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยจะแค่โฟกัสไปที่แค่หาข้อมูลสายการบินแล้วก็ไปฝึกสัมภาษณ์ถูกไหมแต่จริงๆแล้วการสัมภาษณ์เห็นไหมลูกมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะของการติดปีกแค่ส่วนหนึ่งคือมันอยู่ส่วนที่4ตอนนี้ค่ะ grow interview skills เนี่ยทำไมเราถึงจะต้องมีเพราะการตอบคำถามเนี่ยมันคือทักษะนะทุกคนการตอบคำถามสัมภาษณ์กรรมการเนี่ยมันคือทักษะสมัยนั้นถึงพี่จุ๋มจะบอกพวกเราว่าพี่อ่ะไม่เคยเตรียมสคริปต์มาเลยไม่เคยเตรียมสคริปต์ในการคุยกับกรรมการถูกไหมคะแต่ว่ามันทำให้พี่ติดปีกได้แต่มันไม่ได้แปลว่าพี่พูดไปเรื่อยนะนึกออกไหมมันไม่ได้แปลว่าพี่พูดอะไรก็ได้กรรมการเขาก็ซื้อหรือว่าพี่จะพูดนู่นพูดนี่โดยที่ไม่ผ่านการคิดหรือไม่ผ่านการไต่ตรองก่อนพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะนึกออกไหมมันเป็นสกิลนะในการตอบคำถามในการสัมภาษณ์งานน่ะมันเป็นเหมือนการพิชงานน่ะอันนี้ถ้าใครสายทำธุรกิจอ่ะมันก็จะเป็นฟิลประมาณแบบพิชงานทำยังไงให้ลูกค้าซื้อมันจะเป็นฟิลนั้นเลยนะเวลาการตอบคำถามสัมภาษณ์กับกรรมการเนี่ยพี่บอกว่าโอเคเราต้องเป็นตัวของตัวเองใช่ค่ะมันถูกตรงที่ว่าเราจะต้องตอบคำถามด้วยการเป็นตัวของตัวเองแต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะพูดอะไรก็ได้กูพูดไปเรื่อยได้นึกออกไหมหรือเล่าอะไรไปเรื่อยๆโดยที่มันแบบสเปะสปะฟุ้งเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาไงที่คุยกับกรรมการคุยไปเรื่อยๆปรากฏว่าหาที่ลงไม่ได้นี่คือเรายังไม่ได้ฝึกสกิลของการตอบคำถามค่ะมันเป็นแบบนี้โอเคไหมเราไม่ได้มีกรอบในการตอบคำถามพี่จุ๋มไม่มีสคริปต์นะแต่พี่มีกรอบในการตอบคำถามของตัวเองโอเคไหมขนาดน้องๆมาถามคำถามพี่จุ๋มเนี่ยตอนเนี้ยที่แบบหลายๆครั้งเลยมาปรึกษาพี่คุยยาวนะพี่พูดยาวนะแบบบางคำถามเนี่ยพี่แบบตอบแบบยาวยืดเลยแต่ท้ายที่สุดอะค่ะพี่มักจะมีกรอบและมีประเด็นเพื่อที่จะมาตอบโจทย์นั้นแต่ไม่เคยพูดไปเรื่อยและคนฟังไม่ได้คำตอบเก็ตปะเก็ตไหมลูกอันนี้ให้พี่อันนี้วันนี้พี่จุ๋มใครที่เข้ามาฟังขอถามน้องคิตตี้จริงไม่จริงเพราะว่าน้องคิตตี้เนี่ยจะอยู่กับพี่จุ๋มแบบตั้งแต่แรกแต่ว่าวันนี้มีน้องๆใหม่ๆหลายๆคนเลยที่เพิ่งเข้ามาคุยกับพี่จุ๋มนะคะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าหนูจะรู้ไหมแต่สไตล์การพูดอะค่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวน้องคิตตี้คอนเฟิร์มให้พี่จุ๋มหน่อยพี่เป็นแบบนี้จริงๆเวลาตอบคำถามอะค่ะพี่มักจะแบบตอบหรือถ้าใครตอบขึ้นมาปุ๊บอะพอมันตอบปุ๊บมันเป็นประเด็นอะถึงแม้พี่จะพูดยาวนะของพี่คือฉายาพี่ที่ให้กับตัวเองอะคือถามมา1ประโยคอะพี่จะตอบไป7 ล้านปีแสงแต่ไอ้7 ล้านปีแสงของพี่ที่พี่พูดอะค่ะมันจะมีประเด็นในคำตอบนั้นที่มันจะตอบโจทย์ให้กับคนถามได้ซึ่งการสัมภาษณ์งานนะคะมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันไม่ใช่แค่เนี่ยน้องคิตตี้บอกจริงมากครับเนี่ยบอกยาวแต่เนื้อเน้น
เห็นไหมลูกพี่ไม่ใช่แบบเล่าเรื่องแล้วก็แบบเล่าไปเรื่อยๆพูดจาไปอะไรไปเรื่อยๆไอ้คนถามตอนนี้แบบลงประเด็นไปละอย่างเงี้ยนึกออกไหมกรรมการค่ะเหมือนกันเลยและนี่คือสกิลค่ะคือสกิลมันเลยเป็นเหตุผลที่พี่จุ๋มถึงทำอะไรนะพี่มีทั้งตอนเนี้ยพี่มีอีบุ๊กถูกไหมพี่มีอีบุ๊กที่มีโครงสร้างที่มาให้น้องๆเนี่ยช่วยเรียบเรียงนะคะการตอบคำถามของตัวเองมันจะมีโครงสร้างของมันอยู่มันก็จะมีสเต็ปขั้นตอนที่จะฝึกตอบคำถามอีกค่ะนึกออกไหมจะทำยังไงให้แบบมีประโยคขึ้นมีประโยคจบแล้วก็มีประโยคเขาเรียกอะไรอะมีเรื่องเล่าหรือมีการเล่าเรื่องเพื่อที่จะแบบตอบคำถามนั้นนี่คือสกิลอะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเขาเรียกอะไรนะไปหาแบบอุ้ยหนูขอทริคสัมภาษณ์หนูอยากได้เทคนิคสัมภาษณ์ค่ะมันมีโครงสร้างและมันฝึกได้นะคะแต่เราจะต้องฝึกแบบฝึกมันต้องฝึกมากเลยอะแต่การที่พี่เป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมันอาจจะมันด้วยความที่นิสัยพี่ด้วยไหมที่เวลาทำอะไรอะชอบที่จะแบบตอบโจทย์ไปเลยตรงปึ้งไปเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็จะแบบพูดได้ตรงประเด็นมากโดยที่ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้คิดเลยว่าฉันจะตอบแบบนี้ถูกไหมหรือฉันจะตอบแบบนั้นถูกไหมอ่ะเออเด็กส่วนใหญ่ที่ตกอ่ะที่ตกสัมภาษณ์อ่ะคือไปเกรงกับกังวลเกินไปอ่ะว่าเราตอบแบบนี้มันดีไหมวะมันดีพอหรือยังมันใช่หรือยังอย่างเงี้ยคือเราไปพยายามเดาใจกรรมการแบบมากเกินไปทั้งที่การตอบคำถามเนี่ยมันง่ายมากเลยมันแค่ฟังโจทย์มันเหมือนการที่เราทำโจทย์คณิตศาสตร์อะ โจทย์มันมาให้เราแบบ1+1เท่ากับอะไรอะหน้าที่ของเราคือการ1+1เท่ากับ2อะไรก็ว่าไปอะมันคือแค่นั้นแต่เด็กอะไปเข้าใจผิดนะคะไปเหมือนแบบไปพยายามเดี๋ยวไปปรับเดี๋ยวไปปรุงแต่งเดี๋ยวไปใส่นู่นใส่นี่จนเหมือนพยายามแล้วท้ายที่สุดอะประเด็นคืออะไรไม่รู้นึกออกไหมไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะมันเลยเป็นทักษะนะ พี่จุ๋มบอกเลยว่าการตอบคำถามเป็นทักษะค่ะที่เราต้องฝึกโอเคไหมเพราะฉะนั้นใครที่ทำมาตั้งแต่สเต็ปแรกW นะคะ I N แล้วก็มาถึงตัว G เนี่ยฝึกสัมภาษณ์ก็ตรงนี้แหละโอเคไหมตรงนี้แหละค่ะที่เราจะเข้าไปเป็นส่วนเสริมที่จะทำให้เราแบบติดปีกเห็นภาพชัดขึ้นเนาะ เขาถึงมีอะไรนะ มันมีเฟรมเวิร์กเขาถึงมีไงที่แบบตอบคำถามแบบสตาร์อย่างเงี้ยเคยได้ยินไหมพวกเราเคยได้ยินกันถูกไหมตอบคำถามแบบสตาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะในอีบุ๊กของพี่จุ๋มมี5เฟรมเวิร์กการตอบคำถามอ่ะมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีจริงๆอ่ะมันมีเยอะมากแต่พี่ยกตัวอย่างมาแบบ5เฟรมเวิร์กที่ส่วนใหญ่สายการบินเขามักจะถามนะคะแล้วเราจะใช้โครงสร้างแบบเนี้ยในการตอบมันไม่ได้อยู่กับการภาษาต้องเป๊ะแกรมมาเป๊ะเลยแต่ถ้าตรงประเด็นแล้วมีโครงสร้างชัดเจนรีเลทให้กับสายการบินหรือรีเลทอะไรให้กับการเป็นลูกเรือของเราได้ค่ะอันนั้นน่ะมันคือวินเนาะใครสนใจเพิ่มนะคะก็ไปดูไปมีพี่จุ๋มมีอีบุ๊กนะไปดูรายละเอียดได้นะคะแล้วก็สั่งซื้อได้นะที่เว็บไซต์เหมือนกันนะคะคลิกที่ลิงก์ได้หน้าโปรไฟล์ได้เลยอันนั้นจะเป็นเรื่องของพี่จุ๋มพูดเรื่องของเทคนิคสัมภาษณ์ล้วนๆเลยนะคะต่อเนาะทุกคนใครเก็ตใครเก็ตใครเก็ตตรงนี้นะคะมันมีอะไรอีกอะ grow interview skills การตอบคำถามใครเก็ตพิมพ์ G นะใครเก็ตพิมพ์ G นะคะเนี่ย impromptu test แบบเนี้ยค่ะการตอบคำถาม impromptu ที่แบบหยิบคำมาหยิบอันนี้มาค่ะก็อาศัยการฝึกทั้งนั้นเลยนะคะใครเก็ตพิมพ์ G มานะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อ
ใครเก็ตพิมพ์ G แล้วเดี๋ยวไปต่อกันนะคะน้องคิตตี้ G นะคะน้องแพม G โอเคเนาะคนอื่นเก็ตไหมลูกเก็ตไหมเก็ตไหมเก็ตนะคิดว่าเก็ตกันแหละไปต่อเนาะไปต่อพิมพ์อะไรดีพิมพ์เลข6พิมพ์เลข6บ้างเลข6ยังไม่ได้พิมพ์ไปต่อนะคะหวังว่าน่าจะเห็นตัวเองแบบน่าจะเห็นแนวทางในการฝึกตัวเองชัดขึ้นนั้นน้องๆอ่ะใครไปต่ออันสุดท้ายตัวนี้ก็คนมองข้ามเหมือนกันคนมองข้ามใครไปต่อพิมพ์6นะคะคนน่ะมองข้ามแล้วก็จะไปตกไฟนอลกันส่วนใหญ่เคสที่ผ่านไฟนอลผ่านรอบลึกเข้าไปแล้วแต่ไม่เคยติดปีกเลยอันนี้พี่จุ๋มเห็นเยอะเหมือนกันนะคะมีน้องๆมาบ่นมาเป็นจุดนี้มาเป็นจุดสุดท้ายน้องคิตตี้6นะคะน้องฝุ่น6เนาะน้องแพม6ไปต่อโอเคค่ะลูกเยี่ยมมากตัวสุดท้ายคือตัว S นะคะตัว S มันย่อมาจากคำว่า soar with confidence อันนี้คือจริงๆแล้วไอ้คำว่า soar มันคือการที่เราแบบพุ่งทะยานเนาะเมื่อการที่เราพุ่งทะยานไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเอามาแต่งเป็นชื่อมันพี่ว่ามันเก๋ดีมันเข้ากับ wings นะคะไอถามว่าการที่เราเหมือนแบบทะยานปีกหรือพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยด้วยความมั่นใจอ่ะจริงๆแล้วอ่ะในสิ่งการที่มันจะทำให้เรามีตรงนี้ได้ค่ะมันคือการที่เราเนี่ยมอง beyond นะคะมอง beyond ปัจจุบันไปถึงอนาคตทั้งข้างหน้าอันนี้เนี่ยมันจะทำงานร่วมกับทั้ง4องค์ประกอบเพราะว่าตัวนี้มันเป็นองค์ประกอบสุดท้ายแล้วคือพอเราปึ้งขึ้นมามีปูพื้นฐานให้ตัวเองเสร็จถูกไหมเราเริ่ม shift identity เห็นตัวเองที่จะแบบปรับตัวตนจากข้างในได้นะคะหลังจากนั้นเราไปฝึกในเรื่องของการ present ตัวเองคุยกับกรรมการถูกไหมคะหรือแบบกริยาท่าทางอะไรต่างๆและหลังจากนั้นเป็นการที่แบบพูดคุยสัมภาษณ์ตอบคำถามได้อย่างแบบชัดเจนเคลียร์แบบตรงประเด็นกรรมการเริ่มที่จะเห็นภาพเราและที่จะไปเป็นลูกเรือแต่พอเราไม่ได้ฝึกจุดสุดท้ายอะจุดสุดท้ายเนี่ยที่พี่สมบอกเดี๋ยวจะให้เราไปฝึกกันได้นะคะมันคือจุดที่เราเหมือนต้องคิดไปล่วงหน้าจริงๆว่าการที่เราจะไปใช้ชีวิตอยู่เบสอะค่ะอยู่สายการบินนั้นน่ะเราจะใช้ชีวิตยังไงเราเรียกกันว่า beyond เขาเรียกอะไรอะถ้าภาษาแอมคือ beyond customer service experience แต่ของเราไม่ใช่ติดปีกก็คือเหมือนคิดแบบ beyond ไปข้างหน้าแล้วจะไม่ได้มองแค่ว่าสมัครให้ผ่านอันนี้พี่จุ๋มก็เล่าให้ฟังในคลิปนะคะแล้วก็ในวันที่พี่จุ๋มไปสัมกับ Qatar Airways เองเนี่ยพี่ก็ไม่ได้พี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องสัมภาษณ์ด้วยซ้ำเอาจริงๆพี่คิดแค่ว่าเดี๋ยวไปคุยกับกรรมการเนาะแต่ใจพี่เนี่ยมันบินอยู่มันไปที่กาตาร์แล้วเพราะว่าณตอนนั้นน่ะพอพี่เห็นข้อมูลใช่ไหมพี่เห็นยูนิฟอร์มอย่างเงี้ยมันฟิตเราพี่ไปเซิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมในการเป็นอยู่ที่กาตาร์อย่างเงี้ยพี่ไปดูซิไอเมืองโดฮาเนี่ยเมืองหลวงมันเป็นยังไงลักษณะมันเป็นยังไงถ้าเราไปอยู่เนี่ยฟิลมันจะแบบแนวไหนมันเป็นประเทศมุสลิมอีกอย่างเงี้ยพี่คิดไปจนถึงนู่นเลยนั่นคือการคิดบียอนการติดปีกมันคิดไปแล้วล่วงหน้าซึ่งถ้าเรามีคำตอบของเราชัดเจนจากข้างในอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะลูกเข้ามาขัดจังหวะคือมันจะส่งผลตรงที่ว่าถ้าเราเห็นตัวเองชัดเจนมันไม่ใช่แค่เราเป็นลูกเรือแล้วนะมันไม่ใช่แค่เราแบบสัมภาษณ์ผ่านนะแต่มันคือการที่เราไปใช้ชีวิตจริงๆในฐานะลูกเรือพอพี่เห็นตัวเองเห็นยูนิฟอร์มของกาตาร์พี่เห็นตัวเองละถูกไหมว่าโอเคยูนิฟอร์มนี้เราใส่ได้เพราะว่าพี่จุ๋มเป็นคนที่ผิวคล้ำใส่ยูนิฟอร์มมันต้องสีนี้เท่านั้นถ้าจะใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเอ้ย
กาตาร์เมืองสวยเป็นเมืองใหม่นะคะพี่ก็ไปค้นหาข้อมูลของประเทศนะมันเป็นเมืองใหม่นะแต่ว่ามันยังเป็นประเทศมุสลิมแต่พี่ก็มองว่าพอพี่ไปค้นหาเพิ่มมันก็แบบยังไม่ได้แบบสตริกขนาดนั้นอะไรเงี้ยตัวสายการบินเองก็อยู่ที่นั่นแล้วก็สภาพหรือว่าการใช้ชีวิตอะค่ะพี่พอจะเห็นตัวเองเบื้องต้นอะว่าเราจะไปอยู่ในประเทศที่มันมีทะเลทรายแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่เราจะต้องแบบบินตื่นมาแล้วก็ต้องบินไปทำงานทุกวันอะไรเงี้ยลักษณะเราอะมันจะเป็นฟิลไหนเงี้ยค่ะคือพอมันชัดเจนแล้วมันชัดเจนแล้วมันเห็นแล้วมันตกลงกับตัวเองอะไปแล้วจากที่บ้านอะมันคือแบบมันคือตกลงไปแล้วจากข้างในมันก็ยิ่งเห็นตัวเองจากข้างในถูกไหมแล้วก็พอมองตัวเองไปอนาคตมีความเชื่อมั่นว่าเราจะไปอยู่ได้โดยที่เราจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วข้อดีนะตอนนั้นพี่จุ๋มคิดว่ามันดีกว่าการที่พี่ต้องกลับไปอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าอเมริกาเนี่ยกว่าจะกลับไทยทีเนี่ยมันใช้เวลาแบบ24ชั่วโมงคือมันเดินทางแบบยากมากแต่การที่อยู่กาตาร์มันแค่6ชั่วโมงตอนนั้นพี่คิดแบบนี้เลยนะมันแค่6ชั่วโมงที่พี่จะแบบโอเค day off มันกลับมาบ้านได้บ่อยอย่างเงี้ยพี่ก็วางแผนนะคะการใช้ชีวิตตัวเองที่นั่นเบื้องต้นแค่เบื้องต้นพอมันมีจุดนี้เข้ามาค่ะตอนที่ปันไปสัมภาษณ์พี่เลยไม่ได้มีจุดแบบตะกุกตะกักหรือเวลากรรมการเขาถามอะไรพี่ไม่ได้มีความที่จะแบบไม่มั่นใจหรือไม่ได้แสดงให้เขาเห็นเลยว่าเราจะทำตรงไหนไม่ได้นึกออกไหมคือเราก็ไปของเราสไตล์เราเขาถามอะไรแต่ว่ามันจะมีขนาดเขาถามอันนี้คือสำหรับน้องที่เข้ามาหาพี่จุ๋มใหม่ๆนะคะแต่น้องคิตตี้น่าจะได้ยินมาเป็นรอบที่100ละที่กรรมการถามพี่ว่ารอบไฟนอลเขาถามว่าพี่เพิ่มน้ำหนักได้ไหมขนาดพี่บอกเขานะบอกว่าพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ promise ว่าพี่จะพยายามนะคือฉันพยายามให้เธอได้นะแต่ฉันไม่ promise นะว่าน้ำหนักฉันจะเพิ่มเพราะว่าพี่ไม่สามารถการันตีผลของมันได้เพราะว่าแล้วพี่ก็อธิบายให้กรรมการฟังพี่เพราะมันเป็นเจเนติกมันเป็นกรรมพันธุ์ของพี่นะมันก็เลยพี่อาจจะเพิ่มน้ำหนักไม่ได้ก็ได้แต่ว่าพี่ก็จะพยายามแหละอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วแบบนี้ค่ะแต่ด้วยความที่พอกรรมการเขาเมนชั่นในเรื่องแบบกลัวว่าเราจะไปลากคาร์ดทำงานไม่ไหวเพราะเห็นเราตัวเล็กพี่ก็เลยคอนเฟิร์มเขาบอกว่าแต่ไม่ต้องห่วงนะเรื่องของการแบบสุขภาพอะไรต่างๆเพราะว่าเราเป็นคนออกกำลังกายเราเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอะไรใดๆเลยณตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมคำตอบของพี่คือไม่รับประกันนะแต่รับประกันได้เพราะว่าสุขภาพนะตอนนั้นคือเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยค่ะมันคือวิธีการและการที่เราจะไปอยู่กรรมการเขาถามคำถามในรอบไฟนอลเขาถามว่าอีกอันหนึ่งที่จะเทสในเรื่องของการทำงานของเราในอนาคตก็คือถ้าเราอายุ29ตอนนั้นที่สมัครนะคะและเราต้องไปทำงานกับเด็กอายุ21-22เราจะทำงานได้ไหมแล้วเราจะมีวิธีการยังไงเห็นไหมลูกเขาก็จะเทสเราในโมเมนต์ในอนาคตนี่คือทำไมคนถึงตกรอบไฟนอลกันเยอะเพราะพอไม่ได้คิดถึงอนาคตไปแล้วกรรมการเขาไม่จะถามอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดอันนี้ขึ้นมาเธอจะทำยังไงถ้าเกิดซีนาริโอนั้นขึ้นมาเธอจะทำยังไงแล้วถ้าเกิดไอ้นี่ขึ้นมาแบบนั้นแบบนี้เธอจะทำยังไงมันคือบททดสอบค่ะว่าท้ายที่สุดเราจะไปอยู่ได้ไหมในอนาคตอย่างน้อยๆเราต้องพยายามให้เขาเห็นภาพเราซึ่งตอนนั้นที่กรรมการถามพี่เรื่องของอายุจะไปทำงานกับเด็กได้ไหมพี่ก็บอกเขาว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหานะเราทำงานได้กับทุกรุ่นเราทำงานได้กับทุกเอจแล้วเรามีประสบการณ์ที่ทำงานกับคนอายุต่างมากๆด้วยมีทั้งอายุแบบเยอะมาจนถึงแบบอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเลยถ้าตราบใดพี่บอกว่าถ้าตราบใดที่ทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองและมีความเป็นมืออาชีพพี่มีคอนดิชันให้กรรมการด้วยเพราะถ้าเขาไม่มีความเป็นมืออาชีพเราก็อาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ตราบใดที่ทุกคนรู้หน้าที่พี่ใช้คำนี้แล้วก็ทุกคนแบบ respect แล้วทุกคนแบบช่วยกันทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยในการทำงานต่างอายุ
นี่แหละค่ะมันคือจุดที่กรรมการทดสอบเราว่าในอนาคตเราจะเป็นลูกเรือให้เขาได้ไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นใครที่แบบสตั๊กอยู่ที่ไฟนอลเนี่ยทำการบ้านกับตัวเองให้ลึกขึ้นให้บียอนไปถึงตัวเองติดปีกจริงๆและแก้และลองทดสอบลองทดลองวิธีการแก้สถานการณ์นะคะมันเลยนี่ไงมันก็เลยเป็นสาเหตุในอีบุ๊กของพี่ก็มีเรื่องของซีนารีโอว่าในไฟล์มันจะมีอะไรได้บ้างนะคะเอาไว้เตรียมตัวแบบเนี้ยอันเนี้ยก็จะช่วยนะเป็นตัวช่วยสมัยก่อนนู้นพี่จุ๋มไม่ได้มีตัวช่วยแบบนี้นะไม่ได้มีอีบุ๊กพี่ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรแต่ว่ามันด้วยความมั่นเซนส์ของพี่มันด้วยความที่พี่อะชอบคิดไปถึงอนาคตของเราแบบจริงๆอ่ะพอมันเกิดอะไรขึ้นมาจากจริงๆจากข้างในอ่ะขอโทษนะจากข้างในอ่ะมันก็เลยเป็นสเต็ปที่แบบสมูทเลยอ่ะพี่แบบสนามเดียวจบโอเคไหมนี่คือสนามเดียวจบเลยนะคะน้องแพมบอกแล้วพี่จุ๋มตอบยังไงคะตอนนี้หนู29เหมือนกันค่ะตะกี้ทันพี่จุ๋มตอบไหมตะกี้ทันพี่จุ๋มตอบไหมลูกทันใช่พี่พอดีพี่ไม่ได้อ่านพี่เล่าพี่เล่ายาวนั่นแหละค่ะที่พี่ตอบแต่พี่ก็ไม่ได้ตอบแค่ว่าทำได้สิเห็นไหมแค่ทำได้สิก็ไม่เห็นภาพเขาก็ไม่เห็นภาพอันนี้พี่จุ๋มก็ใช้เทคนิคในการสัมภาษณ์มาช่วยนะคะด้วยการแบบทำได้สิในสมัยก่อนที่เราเคยทำเรามีแบบเราทำอะไรมาบ้างแบบตรงเนี้ยที่มันรีเลทนะคะโอเคไหมพี่ก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกแนวคิดของเราก็คือตราบใดที่ทุกคนอะทำงานแบบเป็นมืออาชีพพี่ใช้คำว่าrespect แล้วก็พี่ใช้คำว่า professional นะตอนนั้นเนาะความเป็น professional แล้วก็มีหน้าที่รู้หน้าที่ของตัวเองนะคะก็คือ know their responsibilities พี่ใช้คีย์เวิร์ดประมาณนี้ณตอนนั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้ว vibe ของพี่การพูดของพี่ก็เคลียร์มั่นใจตอบแบบมั่นใจก็ไม่มีปัญหาจริงๆอะถ้าทุกคนแบบทำตามมาตรฐานทุกคนรู้งานตัวเองรู้หน้าที่ก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยค่ะมันคือคำตอบจริงๆนะแล้วมันก็คือเป็นคำตอบจริงๆจากเราอะแล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนอะจริงๆอะเราอะทำงานได้แต่ว่าจะตอบยังไงหรือจะบอกยังไงให้กรรมการเห็นว่าเราทำได้นั่นแหละมันเลยเป็นจุดเป็นสาเหตุที่เราต้องฝึกอินเทอร์วิวฝึกสกิลนะคะในการตอบในการคิดแล้วก็ในการเรียบเรียงภาษาแล้วก็คำพูดโอเคไหมทุกคนเก็ตไหมใครเก็ตนะคะพิมพ์จีใครเก็ตนะพิมพ์จีให้พี่จุ๋มหน่อยขออภัยวันนี้แบบ energy อาจจะแบบดรอปนิดนึงพิมพ์จีนะคะโอเคน้องคิตตี้จีเนาะน้องฝุ่นจีนะคะเยี่ยมเก็ตนะทีนี้พอเห็นภาพหรือยังลูกเนี่ยแหละค่ะมันเลยเป็นจุดที่พอพี่จุ๋มเลเยอร์ให้พวกเราเห็นนะแล้วมันทำให้พี่มันเป็นสเต็ปที่พี่ทำจริงๆนะที่พี่เล่าที่พี่บอกว่า wings อะ WINGS เนี่ยค่ะมันคือสเต็ปที่พี่ทำจริงๆที่พี่เริ่มตั้งแต่แบบ1 2 3 4 5พี่แกะตัวเองเนี่ยแหละออกมาให้มันเป็นโครงสร้างนะคะแล้วก็เอาไปสอนลูกศิษย์เวลาคนที่มาเรียนกับพี่อ่ะพี่จะใช้โครงสร้างเดียวกันนี้หมดเลยแล้วมันจะมีแผนในการฝึกตัวเองแบบชัดเจนมากๆนะคะชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นพวกเราอะค่ะไม่ต้องคิดเยอะการลงสนามมันมีส่วนประกอบอยู่เนี่ยแหละเนี่ยที่พี่บอกอะเลไปเลย5 อันยูขาดสเต็ปไหนยูไปลงดีเทลของสเต็ปนั้นนะคะแต่สิ่งที่มันอาจจะต่างกันก็คือถ้าหนูฝึกอยู่คนเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่มีใครให้ฟีดแบ็กเนาะบางครั้งหนูอาจจะแบบโอเคหนูคิดว่าตรงนี้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงๆกับการสิ่งที่หนูคิดว่าดีแล้วอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ
มันอาจจะยังไม่ใช่ถ้าสิ่งที่มันต่างกันจากการที่ทำไมพี่ถึงต้องทำคอร์สนี้ก็คือเป็นเพราะว่าพี่ได้เห็นพวกเรานั่นแหละพอมันเห็นปุ๊บมันจะบอกได้แต่ถ้าพวกเราเบื้องต้นเนี่ยค่ะมันคือโรดแมพของการเดินแต่ถ้าเราสามารถฝึกตัวเองได้ให้ครบนะคะตามสเต็ปเนี้ย WINGS เนี่ยไปจนถึงสุดท้ายเลยค่ะเราก็จะมีโอกาสในการติดปีกได้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาเนาะอันนี้ก็เป็นที่มานะคะว่าทำไมพี่ถึงต้องออกมาแบบเป็นโครงสร้างอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เชื่อว่าหลายๆคนน่ะคือมันไม่ชัดเจนนะคะแล้วเวลามันไม่ชัดเจนอ่ะมันทำให้เราพลาดโอกาสเนาะมันมีสายการบินแบบเปิดตลอดเปิดทั้งปีเปิดเยอะมากแต่หลายๆคนเลยพี่จุ๋มก็ยังเห็นแบบหลงทางไปยังถามคำถามที่แบบหนูจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังถามคำถามที่บางครั้งมันยังมันพี่รู้เลยว่ามันไปผิดทางมันไปผิดทางเพราะฉะนั้นเราให้มีฐานมีเบสWINGS ตรงเนี้ยค่ะให้เป็นเบสไว้แล้วฝึกไปตามนี้โอเคไหมน้องไอ้หมูอ้วนนะคะบอกว่าแฟนผมอยากเป็นแอร์แขกครับควรจะเริ่มดันไปเรียนเตรียมตัวยังไงมั่งครับอันนี้เนี่ยต้องแนะนำเดี๋ยวให้แฟนนะคะไปดูรีรันไลฟ์นี้เลยไลฟ์เนี้ยพี่พูดตั้งแต่ต้นเลยค่ะลูกตั้งแต่ต้นเลยมันเรียกว่า Wings Formula เลยพี่ให้แบบเป็นสเต็ปแบบชัดเจนมาก Road Map อันนี้ดูฟรีนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปลงรีรันที่บ้านแดงก่อนอันนี้เป็นเบสเป็นแบบตัวพื้นฐานค่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นน่ะถึงจะไปดูว่าแฟนนะคะแบบเริ่มอยู่สเตจไหนของการลงสนามแต่ถ้ายังไม่เคยเริ่มยังไม่ได้อะไรเลยต้องไปเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยพี่จุ๋มมีตัว WING แล้วก็ S แต่ว่าพูดไปหมดแล้วตอนเริ่มไลฟ์นะลูกตอนเริ่มไลฟ์พูดไปหมดแล้วก็ตอนนี้มาตอนท้ายพอดีเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จุ๋มจะเอาไปลงรีรันให้ที่บ้านแดงค่ะไปเซิร์ชหาชื่อพี่จุ๋มได้เลยพี่จุ๋ม Experser นะพี่เอาไปดูรีรันให้แฟนดูคลิปนี้โอเคไหมคะแล้วเดี๋ยวค่อยไปวางแผนต่อค่ะว่าจะไปเรียนอะไรต้องเพิ่มเรียนอะไรไหมหรือฝึกเองได้โอเคไหมคะประมาณนี้เนาะประมาณนี้แต่พี่น่าจะลงสักประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะของวันนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะเอาออกมาก่อนชัดเจนมากนะคะเป็นสูตรที่พี่แกะมาจากสเต็ปที่ตัวเองทำเนาะทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นไหมสรุปวันนี้นะคะตั้งแต่แรกสุดที่ฟังนะคะมาจนถึงตรงนี้ชัดเจนไหมเส้นทางมันมีอยู่แค่นี้เลยใครชัดเจนเอาพิมพ์เลขอะไรดีเลขอะไรที่เรายังไม่ได้พิมพ์กันเลข4เนาะเลข4ยังไม่ได้พิมพ์พิมพ์เลข4ให้พี่จุ๋มหน่อยพิมพ์เลข4ให้พี่จุ๋มหน่อยเคลียร์นะคะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพาสมันเป็น pathway มันเป็นเส้นทางนะคะของการติดปีกเป็นโครงสร้างแล้วพี่เป็นตัวที่แบบชอบทำอะไรที่มันต้องมีแบบมีโครงสร้างมีอะไรเป็นขั้นเป็นตอนมันง่ายนะคะมันง่ายในการทำงานของเราน้องแพม4นะเห็นภาพชัดนะคะน้องคิตตี้4ได้ค่ะน้องฝุ่นบอกว่ามาทันแค่ช่วงท้ายแต่ก็เคลียร์มากค่ะเยี่ยมค่ะน้องฝุ่นต้องเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูรีรันนะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งที่พูดตั้งแต่ต้นถ้ายิ่งมีเห็นตัว WI นะ WIN แล้วก็มาจนถึงเนี่ยค่ะ GS เนี่ยจะชัดมากเลยแล้วพี่จุ๋มทำคลิปเป็นคอนเซปต์คลิปเนี่ยทำไปก่อนหน้านี้ละลงไว้ละไปติดตามต่อได้ที่บ้านแดงค่ะน้องฝุ่นพี่จุ๋มจะเอารีรันของไลฟ์ทุกเอพิโซดนะคะไปลงที่บ้านแดงเนาะใช่ค่ะคลิปสรุปเนี่ยพี่จุ๋มทำไว้ที่บ้านแดงค่ะเป็นวิงส์ตัวใหญ่ๆเลยเนาะโอเคค่ะมีใครมีคำถามก่อนที่พี่จุ๋มจะลงไลฟ์ไหม
วันนี้ energy จะแบบอันนี้นิดนึงเหมือนพี่จุ๋มรู้สึกจะไม่ค่อยสบายนิดนะคะรู้สึกจะแบบเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยน่าจะอากาศเปลี่ยนนิดนึงวันนี้ก็เลย energy อาจจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ก็พูดแต่เนื้อหาพูดแต่แบบเอาจุดที่เราแบบตรงๆนะคะตอบโจทย์แบบตรงๆไปเลยอ่ะมีใครมีคำถามไหมคะพี่จุ๋มขอเดี๋ยวตอบให้อีกสัก2-3คำถามพี่ก็จะลงไลฟ์ก่อนแล้วมีใครอยากจะถามอะไรอีกไหมมีใครอยากจะถามอะไรอีกไหมคะก่อนที่พี่จุ๋มจะลงไลฟ์น้องแพมเดี๋ยวตามไปฟังคลิปเนาะมีใครอีกไหมคะมีใครจะถามคำถามก่อนที่พี่จุ๋มจะลงไลฟ์บ้างดูฟังเสียงแบบเริ่มอ่อยๆลูกก็มาโอ้ยอ่ะทุกคนลูกก็มากวนเนี่ยอ่ะให้น้องรออ่ะลูกมีใครถามมีคำถามไหมเดี๋ยวให้อีกสัก2-3คำถามมีไหมแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวพี่จุ๋มจะลงไลฟ์นะทุกคนอ่ะคิดว่าไม่มีนะคิดว่าไม่น่ามีโอเคถ้าอย่างนั้นก็ถ้าไม่มีก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะก็ฝากเนาะเดี๋ยวพวกเราถ้าเกิดสมมุติว่าอยากติดตามเพิ่มนะคะก็เมื่อกี้เมนชั่นไปแล้วเนาะบ้านแดงนะคะแล้วก็พี่จุ๋มก็จะลงคลิปนะสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะแล้วก็ไลฟ์เนี่ยพี่จุ๋มจะมาไลฟ์ทุกวันศุกร์นะคะ11 โมงที่เหลือเนี่ยถ้ามีเวลาว่างจะมีการมาเซอร์ไพรส์ไลฟ์เนาะถ้าเห็นพี่จุ๋มแดงๆไลฟ์อะไรเงี้ยก็เข้ามาทักได้นะคะแต่ถ้าสอนเนี่ยสอนแบบเป็นจริงเป็นจังเลยก็จะเป็นทุกวันศุกร์นะคะ11 โมงเช้าแบบนี้แล้วก็จะมีรีรันที่บ้านแดงตอน1 ทุ่มนะคะวันศุกร์วันเดียวกันนะถ้าใครนะคะสนใจพวกแบบคอร์สเรียนหรือว่าอีบุ๊กนะคะที่พี่จุ๋มเมนชั่นต่างๆเนี่ยก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์นะเป็น academy นะคะ .theskycrew.com หรือว่าจะไปกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากที่จะเขาเรียกว่าอยากจะเข้ามาติดตามนะคะเข้ามาคุยเข้ามารับเนื้อหาข่าวสารได้มากขึ้นเนี่ยพี่จุ๋มมีแบบพวกแบบเทคนิคนะคะแจกทางอีเมลมีประมาณตอนนี้มีประมาณแบบ30 กว่าฉบับละที่คุยเรื่องของเทคนิคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้น้องเอาไปแบบพัฒนาตัวเองได้ในเรื่องของการสมัครแอร์เนาะอาจจะมีการให้แรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าไปอันนี้ได้นะพี่จุ๋มทำพร้อมกับแจกฟรี100 สกิลเช็คลิสต์เอาไปเริ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะไปเริ่มเช็คว่าตัวเองมีสกิลของลูกเรือเนี่ยกี่ข้ออันนี้พี่จุ๋มทำแจกฟรีนะคะมีไฟล์100 สกิลเช็คลิสต์มี PA สคริปต์นะคะเอาไปฝึกอ่านกันเอาไปฝึกอ่านว่าลูกเรือเขาอ่านสคริปต์ PA บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยพี่จุ๋มปรับนะคะเอามาให้เด็กๆเนี่ยฝึกโดยเฉพาะเนาะใครอยากได้นะคะให้เข้าไปทำแบบประเมินผู้สมัครลูกเรือค่ะพี่จุ๋มติดไว้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มันเป็นลิงก์ของเว็บไซต์พี่แหละแล้วเข้าไปตรงเลื่อนมาข้างล่างนิดนึงก็จะเห็นแหละพี่จะเขียนไว้เลยว่าแบบฟรีอะไรเงี้ยหนูก็กดตามลิงก์นั้นเข้าไปค่ะแล้วมันก็จะมีลิงก์ให้ไปทำแบบประเมินเนาะหนูก็เข้าไปทำได้เลยนะคะแล้วก็จะได้รับพวกทุกอย่างเนี่ยแล้วก็อีเมลต่อเนื่องเนี่ยอัตโนมัติเลยนะโอเคไหมเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะคะวันนี้ก็น่าจะฝากประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคค่ะทุกคนวันนี้ใครนะคะที่คิดว่าตัวเองได้ประโยชน์นะเคาะหัวใจเนาะเคาะหัวใจให้พี่จุ๋มถึง 3.5K ถึง 3.5K แล้วพี่จุ๋มปิดไลฟ์ก่อนที่เราจะปิดไลฟ์นะคะเคาะหัวใจถึง 3.5K ส่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันนะคะใครนะคะที่วันนี้คิดว่าได้ความรู้นะได้ความรู้จากพี่จุ๋มนะคะแล้วก็เห็นภาพตัวเองเห็นแนวทางชัดเจนขึ้นนะคะเคาะใจนะคะถึง 3.5 แล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มจะปิดคลิปลูกมาช่วยตัวเองในการเคาะใจมาทุกคนส่งแรงเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยลูกก็กวนมีไหมเงียบกริบวันนี้เด็กๆแบบเงียบกริบโอเคทุกคนไม่น่าจะรอแล้วไม่น่าจะรอถึง 3.5 แล้วพี่น่าจะไม่ไหวก่อนโอเคค่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นไม่อันนี้แล้วดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อน